นี่คือบทบรรยายพอดแคสต์จากใจของยายมะลิที่จะพาหลานๆไปเจาะลึกเรื่องราวของแมวมงคลแล้วการตั้งชื่อตามตำราโบราณจ้ะยายจะค่อยๆเล่าค่อยๆพรรณนาให้เห็นภาพเหมือนเรานั่งคุยกันอยู่ที่ชานเรือนตอนเย็นๆนะลูกนะเสียงเรียกขานที่เปลี่ยนชะตาและตำนานวิลานำโชคเคยสงสัยไหมลูกว่าทำไมแมวบางตัวพอเดินเข้ามาในบ้านแล้วชีวิตของเจ้าของกลับพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือบางคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครอบครัวที่เคยละหองระแหงก็กลับมารักใคร่กลมเกลียวกันอย่างน่าประหลาดโบราณท่านว่าไว้แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่เขาเป็นผู้นำสารและผู้เฝ้าขุมทรัพย์ที่สวรรค์ส่งมาทดลองใจคนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลายคนมองข้ามไปคือชื่อที่เราใช้เรียกเขาตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเท้าเข้าบ้านนั่นแหละลูกชื่อหนึ่งชื่อไม่ใช่แค่คำเรียกแต่มันคือการผูกจิตผูกโชคชะตาระหว่างสัตว์เทพตัวน้อยกับเจ้าของบ้านถ้าตั้งชื่อได้ถูกโฉลกกับลักษณะและกาลโยกชื่อนั้นจะกลายเป็นมนต์เรียกทรัพย์ที่ดังก้องไปถึงหูเทวดาแต่ถ้าตั้งผิดจากที่จะให้คุณก็อาจจะกลายเป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดาที่ไม่ได้นำพาโชคลาภอะไรมาเลยมาขยับเข้ามาใกล้ๆยายจะเล่าให้ฟังถึงความลับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในตำราสมุดค่อยโบราณเขาบันทึกเรื่องแมวไว้ละเอียดนักเพราะสมัยก่อนแมวเป็นสัตว์ชั้นสูงที่มีเลี้ยงกันแต่ในรั้วในวังหรือวัดวาอารามเท่านั้นคนธรรมดาจะหามาเลี้ยงได้ยากยิ่งนักยายจำได้ว่าตอนยายอย่างเล็กๆคุณทวดของยายเคยสอนว่าแมวแต่ละตัวเขามีขวัญของเขาเองขวัญในที่นี้ไม่ใช่แค่ขนที่วนเป็นวงนะลูกแต่หมายถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาการที่เราจะตั้งชื่อแมวให้เป็นมงคลเราต้องมองให้ทะลุไปถึงเนื้อแท้ของเขาเสียก่อนหลานลองนึกภาพตามยายนะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์นวลส่องกระทบขนแมววิเชียรมาศที่หมอบอยู่บนยอดตู้ไม้สักกลิ่นอบเชยและดอกมะลิหอมฟุ้งไปทั่วบ้านไม้หลังเก่าเสียงคลางเบาๆในลำคอของเขาเหมือนการสวดมนต์อวยพรให้กับคนในบ้านนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อเรื่องแมวมงคลทำไมต้องเคร่งครัดเรื่องชื่อนักหนาก็เพราะชื่อคือเสียงที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาที่หลานเรียกเขาทุกครั้งที่หลานเอ่ยชื่อแมวออกไปมันคือการย้ำเตือนพลังงานบางอย่างให้เกิดขึ้นในบ้านถ้าหลานตั้งชื่อว่าเงินล้านทุกครั้งที่หลานเรียกเขาใจของหลานก็นึกถึงความมั่งคั่งพลังงานบวกก็ไหลเวียนแต่ถ้าตั้งชื่อตามใจชอบโดยไม่ดูตำรับตำราบางครั้งชื่อนั้นอาจจะไปขนขวัญของแมวทำให้เขาเจ็บป่วยบ่อยหรือกลายเป็นแมวที่ดุร้ายไม่เชื่องคนไปเสียอย่างนั้นการเลือกชื่อแมวให้เป็นมงคลจึงเป็นศาสตร์และศิลป์ที่บรรพบุรุษของเรากลั่นกรองออกมาเป็นกุศโลบายที่ชาญฉลาดเพื่อให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูลกันที่สุดในสมัยก่อนเวลาพระมหากษัตริย์หรือขุนนางผู้ใหญ่จะทรงตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะแมวตัวโปรดจะต้องมีการดูฤกษ์ดูยามและดูลักษณะสีขนอย่างถี่ถ้วนหลานรู้ไหมว่าแมวบางชนิดอย่างสุภลักษณ์หรือแมวทองแดงนั้นชื่อของเขาต้องมีคำที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและอำนาจบารมีเพราะเขาเป็นแมวที่มีพลังธาตุไฟสูงการตั้งชื่อที่อ่อนหวานจนเกินไปจะทำให้แมวเสียสง่าราศีหรืออย่างแมวกลจาที่ดำสนิททั้งตัวหากตั้งชื่อที่มีความหมายถึงความมืดมนบ้านนั้นก็อาจจะเงียบเหงาแต่ถ้าตั้งชื่อที่สื่อถึงนินการหรืออัญมณีล้ำค่าแมวตัวนั้นจะกลายเป็นองครักษ์ที่ปกป้องบ้านจากสิ่งชั่วร้ายได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเรื่องของแมวมงคลนี้ยายบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงมงายนะลูกแต่มันคือการสร้างสภาวะจิตให้กับผู้เลี้ยงเมื่อเราเชื่อว่าแมวตัวนี้คือนำโชคเราจะดูแลเขาอย่างดีที่สุดด้วยความรักและความเมตตาและเมื่อสัตว์ได้รับความรักเขาก็จะตอบแทนเราด้วยสัญชาตญาณที่พิเศษสุดซึ่งหลานจะสังเกตเห็นได้เองเมื่อเวลาผ่านไปความมหัศจรรย์เหล่านี้มันเริ่มตั้งแต่คำแรกที่หลานเปล่งออกมาเพื่อเรียกชื่อเขายายอยากให้หลานตั้งใจฟังให้ดีเพราะแต่ละชื่อที่ยายจะบอกต่อไปนี้มีที่มาที่ไปและมีพลังซ่อนอยู่ข้างหลังทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นชื่อที่ช่วยเรื่องการค้าขายชื่อที่ช่วยเรื่องการเรียนหรือชื่อที่ช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างมีหลักการของมันทั้งนั้นแต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายชื่อที่เป็นสิริมงคลเหล่านั้นยายอยากให้หลานเข้าใจพื้นฐานของธาตุในตัวแมวเสียก่อน
เพราะแมวแต่ละสีขนเขาสังกัดธาตุที่ต่างกันตามหลักความเชื่อโบราณความเข้าใจเรื่องธาตุนี้แหละที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกพลังของชื่อที่หลานจะตั้งถ้าหลานเลือกชื่อที่ส่งเสริมธาตุแมวตัวนั้นจะนำพาโชคลาภมาให้แบบไม่ทันตั้งตัวแต่ถ้าชื่อไปขัดธาตุโชคลาภที่ควรจะได้ก็อาจจะหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายหลานลองจินตนาการดูสิว่าถ้าในบ้านมีแมวที่ชื่อเป็นมงคลและเรียกทรัพย์อยู่ตลอดเวลาบรรยากาศในบ้านจะเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วหลานรู้ไหมว่าความลับของแมววิเชียรมาศที่คนทั่วโลกหลงใหลนั้นมันมีชื่อเฉพาะที่คนโบราณเขาใช้เรียกเพื่อเปิดประตูทรัพย์โดยเฉพาะเลยนะลูกอยากรู้ไหมล่ะว่าชื่อเหล่านั้นคืออะไรแล้วทำไมต้องเรียกแบบนั้นพลังแห่งธาตุและการถอดรหัสสีขนแมววิเชียรมาศใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ยายทิ้งท้ายไว้เรื่องธาตุและแมววิเชียรมาศใช่ไหมล่ะเจ้าแมวพุ่มสีครีมที่มีแต้มสีน้ำตาลเข้ม9จุดตามตัวนี้แหละคือสุดยอดแมวมงคลที่ตำราทุกฉบับต้องยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่งคนโบราณท่านเปรียบแมววิเชียรมาศเหมือนทองคำแท่งที่เดินได้ในบ้านแต้มทั้ง9จุดนั้นคือจุดยุทธศาสตร์ของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นที่ปลายเท้าทั้ง4ที่หูทั้ง2ที่หางที่หน้าและที่อวัยวะสำคัญรวมเป็น9จุดที่เป็นเลขมงคลสูงสุดของไทยเราการตั้งชื่อให้แมววิเชียรมาศนั้นหลานจะตั้งแบบส่งเดชไม่ได้เด็ดขาดเพราะเขาเป็นแมวธาตุดินผสมธาตุทองสีครีมเปรียบเสมือนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ส่วนแต้มสีเข้มนั้นคือความมั่งคั่งที่งอกเงยออกมาจากดินชื่อที่เป็นมงคลสำหรับแมวชนิดนี้จึงต้องสื่อถึงความสว่างไสวความอุดมสมบูรณ์หรือสิ่งของที่มีค่าสูงค่ายายจำได้ว่าสมัยก่อนบ้านเศรษฐีท่านหนึ่งแถวริมน้ำเจ้าพระยาท่านได้แมววิเชียรมาศมาตัวหนึ่งท่านไม่ได้ตั้งชื่อว่าแมวเขียวหรือแมวดำตามใจนะแต่ท่านตั้งชื่อว่ามณีโชติหลานเอ๋ยหลังจากนั้นไม่นานกิจการค้าข้าวของท่านขยายตัวไปไกลถึงเมืองนอกเมืองนานี่แหละคือพลังของชื่อที่ส่งเสริมธาตุทองในตัวแมวแต่หลานรู้ไหมกุศโลบายที่แท้จริงของคนโบราณในการให้ความสำคัญกับสีขนและชื่อแมวนั้นมันคือการสอนให้เราเป็นคนละเอียดรอบคอบการที่คนเราจะสังเกตเห็นแต้มทั้ง9จุดของแมววิเชียรมาศได้ครบถ้วนหมายความว่าคนคนนั้นต้องมีสติและมีใจที่จดจ่อการที่ต้องคิดชื่อให้คล้องจองกับลักษณะมงคลก็คือการฝึกใช้ปัญญาและจินตนาการในทางบวกเมื่อจิตใจเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นมงคลและการดูแลเอาใจใส่สิ่งมีชีวิตเล็กๆความว้าวุ่นในใจก็หายไปความสงบเยือกเย็นตามมาเมื่อคนเลี้ยงใจเย็นมีสติการทำมาหากินก็ย่อมจะเจริญรุ่งเรืองเป็นธรรมดานี่แหละคือความแยบคายของคนรุ่นปู่ย่าตายายที่ฝากไว้ในเรื่องของการตั้งชื่อแมวชื่ออย่างบุญนำบารมีหรือมหาโชคสำหรับแมววิเชียรมาศนั้นถือเป็นชื่อที่ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาของเจ้าของบ้านได้ดีนักแต่สิ่งที่ต้องระวังคือชื่อที่เป็นกาลกินีต่อธาตุนิลและธาตุทองเช่นชื่อที่สื่อถึงความสกปรกความเปียกแฉะหรือความสูญเสียถ้าเราเอาชื่อที่สื่อถึงความเสื่อมมาตั้งให้แมวที่เป็นมงคลมันเหมือนกับการเอาโคลนไปป้ายลงบนทองคำนะลูกพลังที่ควรจะส่งเสริมเรามันก็ถูกบดบังไปหมดยายเคยเห็นบางคนตั้งชื่อแมวแบบที่เล่นที่จริงตั้งชื่อประหลาดตามแฟชั่นสมัยใหม่พอการเวลาผ่านไปชีวิตเขาก็ขึ้นลงหาความแน่นอนไม่ได้เพราะแรงสั่นสะเทือนของชื่อที่เขาเรียกอยู่ทุกวันมันไม่มีพลังพอที่จะดึงดูดโชคลาภเข้ามานั่นเองนอกจากเรื่องชื่อแล้วหลานต้องดูอารมณ์ของชื่อให้สอดคล้องกับบุคลิกของเขาด้วยแมววิเชียรมาศมักจะมีบุคลิกที่นิ่งสงบเย่อหยิ่งเล็กน้อยแต่รักเจ้าของมากชื่อที่ตั้งควรจะมีความนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความเด็ดขาดเช่นชื่ออัมพันธ์ที่สื่อถึงยางไม้ดึกดำบรรพ์ที่กลายเป็นอัญมณีมันให้ความรู้สึกถึงความคงทนถาวรและมีมูลค่ามหาศาลชื่อแบบนี้แหละที่จะช่วยดึงดูดความมั่นคงมาสู่ฐานะการเงินของครอบครัวถ้าหลานเรียกอัมพันธ์จ๊ะอัมพันธ์จ๋าทุกวันพลังงานของความมั่นคงก็จะสั่นสะเทือนไปทั่วทุกมุมห้องและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบ้านไม้เก่าๆที่แมวชื่อมงคลถึงมักจะร่มเย็นผิดกับบ้านปูนหลังใหญ่ที่เจ้าของมักจะละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แต่ความลับของแมวมงคลไม่ได้หยุดอยู่แค่แมววิเชียรมาศนะลูกยังมีแมวอีกชนิดหนึ่งที่สีขนของเขาแปลกประหลาดกว่าใครเพื่อนสีเหมือนทองแดงขัดเงามีในตาสีเหลืองอัมพันธ์ประดุจตาเสือแมวชนิดนี้แหละที่โบราณว่ากันว่าเป็นแมวที่เทวดารักมากที่สุดและการตั้งชื่อให้เขาจะมีหลักเกณฑ์ที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงถ้าหลานตั้งชื่อได้ถูกจริตเทวดาที่คุ้มครองแมวตัวนี้อยู่หลานจะพบว่าคำอธิษฐานของหลานจะสำเร็จผลเร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
หลานอยากรู้ไหมว่าแมวสีทองแดงที่ว่านี้คือแมวอะไรและชื่อมงคลบทไหนจะเปิดทางให้พรของหลานไปถึงหูเทวดาได้เร็วที่สุดอาถรรพ์สีทองแดงและความลับของชื่อที่เทวดาโปรดปรานยายค้างไว้เรื่องแมวที่มีสีเหมือนทองแดงขัดเงาใช่ไหมล่ะเจ้าตัวนี้แหละที่ตำราท่านเรียกว่าสุภลักษณ์หรือบางคนก็เรียกว่าแมวทองแดงหลานลองนึกภาพตามยายนะในวันที่แดดรำไรส่องลงมาที่ระเบียงบ้านแล้วมีแมวตัวหนึ่งที่มีขนสีน้ำตาลอมแดงเป็นประกายเหมือนโลหะล้ำค่าในตาสีเหลืองอำฟันวาววับเหมือนตาเสือหมอบนิ่งๆอย่างสง่างามนั่นแหละคือสัญลักษณ์ของอำนาจบารมีที่คนโบราณเขาตามหากันนักหนาทำไมยายถึงบอกว่าเทวดารักแมวชนิดนี้ก็เพราะสีทองแดงนั้นเป็นสีของธาตุไฟที่ผ่านการหลอมรวมจนนิ่งและทรงพลังในสมัยอยุธยาเชื่อกันว่าแมวสุภลักษณ์คือตัวแทนของขุนพลหรือผู้มีบารมีการจะตั้งชื่อให้เขานั้นหลานจะไปตั้งชื่อที่ดูอ่อนแอหรือขี้เล่นจนเกินไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะแรงสั่นสะเทือนของชื่อมันจะไปข่มพลังอำนาจในตัวเขายายจำได้ว่าสมัยยายยังสาวมีบ้านเจ้าขุนมูลนายท่านหนึ่งท่านได้แมวทองแดงตัวงามมาท่านตั้งชื่อว่าสิงหราชหลานเอ๋ยเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันที่ท่านเรียกชื่อนั้นออกไปบารมีของท่านก็แผ่ขยายลูกน้องเกรงกลัวการงานมั่นคงเหมือนชื่อสิงโตที่เป็นเจ้าป่าจริงๆชื่อที่มงคลสำหรับแมวสุภลักษณ์นั้นยายขอแนะนำให้หลานเน้นคำที่มีความหมายถึงอำนาจหรือความรุ่งโรจน์เช่นชื่อว่าเดโชซึ่งแปลว่าอำนาจจากความร้อนแรงหรือชื่อบารมีเพื่อเสริมให้เจ้าของบ้านเป็นที่เคารพนับถือแต่ถ้าหลานอยากให้บ้านมีความร่มเย็นคู่กับความรุ่งรวยชื่ออย่างภูนศิลป์หรือทวีโชคก็จัดเป็นมงคลนักหนาเพราะสีทองแดงนั้นตามตำราเขาบอกว่าเป็นสีที่ดูดซับได้ดีที่สุดยิ่งเราเรียกชื่อที่สื่อถึงการสะสมทรัพย์นั้นก็จะพูนเพิ่มเหมือนสีขนของเขาที่ยิ่งแก่ตัวไปก็ยิ่งเข้มข้นเหงางามยายอยากให้หลานเข้าใจกุศโลบายอย่างหนึ่งนะลูกการที่เราตั้งชื่อแมวให้ดูน่าเกรงขามหรือเป็นมงคลชั้นสูงมันเป็นการเตือนสติเราผู้เป็นเจ้าของด้านด้วยทุกครั้งที่เราเรียกเดโชมานี่เร็วลูกใจเราจะเผยนึกถึงคำว่าอำนาจและความสง่างามความคิดของเราจะถูกคัดเกลาให้มีความมั่นใจมีความหนักแน่นเหมือนกับความหมายของชื่อที่เราเปล่งออกมานี่แหละคือจิตวิทยาที่บรรพบุรุษซ่อนไว้ในชื่อสัตว์เลี้ยงเมื่อคนเลี้ยงมีความมั่นใจการตัดสินใจเรื่องงานเรื่องเงินก็ย่อมจะแม่นยำและประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นแต่หลานรู้ไหมว่ามีชื่อบางชื่อที่ห้ามตั้งให้แมวทองแดงเด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงน้ำหรือความเย็นที่มากเกินไปเช่นสายฝนหรือน้ำใสเพราะน้ำจะไปดับไฟในตัวแมวสุภลักษณ์ทำให้แมวตัวนั้นซึมเศร้าเจ็บป่วยง่ายหรือกลายเป็นแมวที่ไม่มีพลังอำนาจในการคุ้มครองบ้านเรือนเรื่องนี้สำคัญมากนะลูกเพราะธาตุไฟในตัวเขาต้องการการส่งเสริมไม่ใช่การขัดขวางหากหลานตั้งชื่อได้ถูกธาตุแมวตัวนี้จะกลายเป็นเสมือนยันมีชีวิตที่คอยปัดเป่าอัปมงคลออกจากบ้านและดึงดูดเอาแต่คนดีๆและโอกาสดีๆเข้ามาหาหลานเองโดยไม่ต้องเหนื่อยแรงยายเคยเห็นความมหัศจรรย์มากับตามีแม่ค้าคนหนึ่งแกเลี้ยงแมวสุภลักษณ์แล้วตั้งชื่อว่ากำไรทุกครั้งที่แกจะออกไปเปิดร้านแกจะลูบหัวแมวแล้วเรียกชื่อนี้ซ้ำๆหลานเชื่อไหมว่าวันไหนที่แกทำแบบนี้แกขายดีเป็นเททิ้งเทขว้างเพราะจิตใจของแกจดจ่ออยู่กับพลังของแมวและชื่อที่เป็นมงคลนั่นเองความเชื่อเหล่านี้มันคือการสร้างขวัญและกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่หลานเอ๋ยในบรรดาแมวมงคลทั้งหมดมีแมวอีกชนิดหนึ่งที่มักจะถูกคนเข้าใจผิดมากที่สุดบางคนมองว่าเขาเป็นลางร้ายบางคนมองว่าเขาเป็นตัวแทนของความมืดมิดแต่ในตำราของยายแมวชนิดนี้คือองครักษ์นินการที่ลึกลับและทรงพลังที่สุดชื่อของเขาคือแมวกวนจาแมวที่มีสีดำสนิททั้งตัวเหมือนนินสลักหากหลานรู้วิธีตั้งชื่อให้เขาจากที่คนเคยมองว่าเป็นกาลกินีเขาจะเปลี่ยนเป็นขุนคลังที่คอยรักษาเงินทองไม่ให้รั่วไหลออกไปแม้แต่บาทเดียวหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าแมวดำที่คนกลัวนักกลัวหนามีความลับอะไรซ่อนอยู่และชื่อไหนจะเปลี่ยนสีดำให้กลายเป็นสีแห่งโชคลาภมหาศาลแหมพอพูดถึงแมวดำหลายคนคงจะนึกถึงความโชคร้ายหรือเรื่องอาถรรพ์ใช่ไหมลูกยายอยากให้หลานล้างความเชื่อผิดๆนั้นออกไปให้หมดเสียก่อนเพ
ราะแมวโกนจาหรือแมวดำสนิทที่มีในตาสีเหลืองดั่งดอกบวบขัดเงานี้ในตำราโบราณเขาถือเป็นแมวปราบอาถรรพ์เชียวนะลูกขนที่ดำสนิทของเขาไม่ได้หมายถึงความมืดที่น่ากลัวแต่หมายถึงนิ้นการหรือความลึกซึ้งที่ไม่มีประมาณเขาเปรียบเสมือนหลุมดำที่คอยดูดซับพลังงานที่ไม่ดีออกจากบ้านและปกป้องคนในบ้านจากสิ่งมองไม่เห็นการตั้งชื่อให้แมวโกนจานั้นมีศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่าแมวตัวไหนๆเพราะเราต้องใช้ชื่อที่สะกดความมืดและชื่อที่ชูความเด่นหลานนึกภาพตามยายนะแมวตัวหนึ่งที่ดำสนิทเดินไปในความมืดเรามองไม่เห็นเขาเลยแต่พอเขาหันมาในตาสีทองนั่นแหละคือจุดที่รวมพลังงานทั้งหมดการตั้งชื่อจึงต้องเน้นไปที่ความยิ่งใหญ่และความลึกลับที่น่าเกรงขามยายขอแนะเลยนะว่าชื่ออย่างนินราชนินการหรือมหาอำนาจเป็นชื่อที่ทรงพลังมากเพราะมันสื่อถึงการเป็นเจ้าแห่งความมืดที่คอยดูแลบริวารยายเคยได้ยินเรื่องเล่าจากวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในสมัยก่อนมีหลวงพ่อท่านหนึ่งเลี้ยงแมวโกนจาไว้หลายตัวท่านตั้งชื่อให้พวกมันว่าขลังแก้วขลังเงินและขลังทองหลานรู้ไหมว่าวัดนั้นไม่เคยขาดแคลนภัตตาหารเลยและที่น่าแปลกคือพวกโจรขโมยไม่เคยกล้าเข้ามาย่างกรายในวัดนั้นเลยเพราะพวกเขาเห็นแมวดำเหล่านั้นเดินตรวจตราอยู่ในคืนเดินมืดเหมือนปีศาจตัวน้อยๆที่น่าเกรงขามนี่แหละคือพลังของแมวโกนจาเมื่อรวมกับชื่อที่เป็นมงคลด้านการปกปักรักษากุศโลบายที่บรรพบุรุษเราสอนเรื่องแมวดำคือการสอนให้เรามองเห็นความสวยงามในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามและอย่าตัดสินอะไรเพียงแค่ภายนอกการที่เรากล้าเลี้ยงแมวดำและตั้งชื่อมงคลให้เขาแสดงว่าเราเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นไม่หวั่นไหวต่อคำพูดคนอื่นซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้แหละคือลักษณะนิสัยของเศรษฐีและผู้นำเมื่อเรามีจิตใจที่มั่นคงและเมตตาต่อสัตว์ที่คนอื่นรังเกียจโชคลาภที่คนอื่นมองไม่เห็นก็จะหลั่งไหลมาหาเราเองชื่อที่ห้ามตั้งให้แมวโกนจาเด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงความโศกเศร้าหรือความตายเช่นหม่นหมองหรือวิญญาณเพราะชื่อเหล่านี้จะไปเสริมพลังลบที่คนเขากังวลกันอยู่แล้วให้เข้มข้นขึ้นแทนที่เขาจะเป็นองครักษ์คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเขาก็จะกลายเป็นทางผ่านของพลังงานเหล่านั้นแทนยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าถ้ามีแมวดำเดินเข้าบ้านให้รีบหาข้าวหาน้ำให้กินแล้วตั้งชื่อที่เป็นมงคลที่สุดเท่าที่จะคิดได้เช่นสิริมงคลหรือมั่งมีเพื่อเป็นการประกาศบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าสัตว์ตัวนี้คือสมาชิกที่มีค่ายิ่งของบ้านเรานอกจากความเชื่อเรื่องการป้องกันแล้วแมวโกนจายังเป็นแมวที่ให้คุณด้านความลับทางการค้าอีกด้วยนะลูกชื่ออย่างนินทรัพย์จึงเป็นที่นิยมมากในหมู่พ่อค้าวานิชสมัยก่อนเพราะเชื่อว่าแมวจะช่วยเก็บงำความลับไม่ให้คู่แข่งล่วงรู้และช่วยให้เงินทองรั่วไหลออกไปได้ยากยิ่งหลานเรียกชื่อเขาด้วยความรักนินทรัพย์ลูกแม่นินทรัพย์คนดีพลังความมั่นคงก็จะสั่งสมอยู่ในใจของหลานทำให้หลานเป็นคนรอบคอบในการใช้เงินใช้ทองมากขึ้นแต่หลานรู้ไหมว่ายังมีแมวอีกชนิดหนึ่งที่เป็นคู่ตรงข้ามกับแมวโกนจาอย่างสิ้นเชิงเขาคือแมวที่ขาวบริสุทธิ์เหมือนหิมะมีในตาที่งามประดุจอัญมณีล้ำค่าบางตัวมีตาสองสีที่หาได้ยากยิ่งนักแมวชนิดนี้แหละที่เปรียบเสมือนเทวดาเดินดินและการตั้งชื่อให้เขาต้องใช้ความนุ่มนวลและอ่อนหวานถึงขีดสุดเพื่อดึงดูดโชคลาภสว่างไสวหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าแมวขาวมณีที่ดวงตาเพชรมีค่านี้เขาชอบชื่อแบบไหนและทำไมชื่อของเขาถึงสามารถเปลี่ยนบรรยากาศที่ตึงเครียดในบ้านให้กลายเป็นสวรรค์บนดินได้ทันทีที่เรียกชื่อล่ะลูกเมื่อเราพูดถึงความขาวสะอาดที่ดูสูงส่งปานเทพธิดาลงมาจุติก็คงหนีไม่พ้นแมวขาวมณีหรือที่คนโบราณท่านขนานนามว่าขาวปลอดหลานลองนึกภาพตามยายนะในเช้ามืดที่หมอกจางๆยังปกคลุมยอดหญ้ามีแมวตัวหนึ่งที่มีขนขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนปุยฝ้ายที่เพิ่งผ่านการหีบใหม่ๆเดินหน่วยหน้าอยู่บนชานเรือนไม้สักทองความขาวนั้นมันสว่างไสวเสียจนดูเหมือนเขามีรัศมีรอบตัวยิ่งถ้าตัวไหนมีดวงตาสองสีข้างหนึ่งสีฟ้าใสเหมือนน้ำทะเลอีกข้างหนึ่งสีเหลืองทองอำพันเหมือนน้ำผึ้งเดือน5ยายบอกเลยว่านั่นคืออัญมณีมีชีวิตที่จะนำพาความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่บ้านอย่างหาที่เปรียบไม่ได้การตั้งชื่อให้แมวขาวมณีนั้นมีกุศโลบายที่ลึกซึ้งนักเพราะสีขาวคือสีของธาตุลมและธาตุแสงชื่อที่ตั้งจึงต้องมีพลังของความเบาและความสว่างหลานจะเอาชื่อที่หนักอึ้งหรือดูดุดันมาตั้งให้เขาไม่ได้เลยนะลูก
เพราะมันจะไปขัดกับจิตวิญญาณที่อ่อนโยนของเขาชื่อมงคลที่ยายอยากแนะนำให้หลานจำไว้คือชื่อจำพวกอัญมณีหรือสิ่งที่อยู่บนสวงสวรรค์เช่นมณีขาวพัชราหรือรัศมีชื่อเหล่านี้เวลาเราเรียกออกไปเสียงสระอีและสระอาที่ทอดเสียงยาวๆจะสร้างความรู้สึกประเล้าประโลมใจให้ทั้งคนเรียกและคนถูกเรียกมีจิตที่นิ่งและเย็นลงยายจำได้ว่าเมื่อสมัยยายยังสาวๆมีเศรษฐีนีท่านหนึ่งแกเป็นคนอารมณ์ร้อนมากเอะอะก็ดุด่าบริวารจนบ้านร้อนเป็นไฟวันหนึ่งแกได้แมวขาวมณีตาสองสีมาตัวหนึ่งแกมาปรึกษาคุณทวดของยายว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคุณทวดบอกว่าให้ตั้งชื่อว่าละอองดาวและกำชับว่าทุกครั้งที่เรียกชื่อนี้ให้เรียกด้วยน้ำเสียงที่เบาที่สุดและอ่อนโยนที่สุดหลานเชื่อไหมผ่านไปไม่ถึงปีจากคนใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเศรษฐีนีคนนั้นกลับกลายเป็นคนพูดจาไพเราะใจดีเหมือนคนละคนแกบอกว่าเวลาเห็นความขาวบริสุทธิ์ของละอองดาวและเรียกชื่อเขาด้วยความรักใจแกมันสงบลงเองโดยอัตโนมัตินี่แหละคือพลังของสัตว์และชื่อที่ช่วยขัดเกลาจิตใจคนชื่อที่ให้คุณได้เมตตามหานิยมสำหรับแมวขาวมณีคือชื่อที่เกี่ยวกับดอกไม้ขาวเช่นมะลิพุทธซ้อนหรือบงกฎชื่อเหล่านี้จะดึงดูดความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็อยากเข้าหาเหมาะมากสำหรับหลานๆที่ต้องติดต่อประสานงานหรือทำธุรกิจที่ต้องใช้คำพูดการที่มีแมวชื่อมงคลแบบนี้อยู่ในบ้านมันเหมือนเรามีเครื่องรางที่คอยแผ่เมตตาจิตออกไปรอบๆตัวเราอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่ยายต้องเตือนไว้คือห้ามตั้งชื่อแมวขาวมณีด้วยชื่อที่สื่อถึงความหม่นหมองหรือสิ่งปฏิกูลเด็ดขาดแม้จะเป็นการตั้งเล่นๆอย่างสำลีหรือขี้ฝุ่นก็ตามเพราะในทางจิตวิทยาโบราณการเรียกสิ่งบริสุทธิ์ด้วยชื่อที่ดูด้อยค่าจะทำให้พลังงานในบ้านถดถอยเจ้าของจะรู้สึกขาดความมั่นใจและโชคลาภที่ควรจะสว่างไสวเหมือนคนของเขาก็จะมัวหมองลงไปทันทีหลานต้องจำไว้ว่าชื่อคือเกียรติของแมวและเกียรติของแมวคือบารมีของเจ้าของบ้านนะลูกนอกจากความขาวที่น่าทนุถนอมแล้วหลานรู้ไหมว่าในตำราแมวมงคลยังมีแมวอีกชนิดหนึ่งที่สีขนของเขาแปลกตามากเป็นสีเทาอมน้ำเงินเหมือนสีของก้อนเมฆที่กำลังจะกลั่นตัวเป็นฝนหรือสีของลูกสวาทที่มีความเงางามดั่งเงินยวงแมวชนิดนี้แหละที่โบราณยกย่องให้เป็นแมวแห่งความอุดมสมบูรณ์และการตั้งชื่อให้เขาจะมีสูตรเฉพาะที่เกี่ยวพันกับความรักและความมั่นคงในชีวิตคู่หลานอยากรู้ไหมละว่าแมวสีสวาทที่ดูขรึมๆตัวนี้เขาต้องการชื่อแบบไหนเพื่อจะเรียกความร่ำรวยและรักที่ยั่งยืนให้แก่เจ้าของแมวสีสวาทหรือที่บางคนเรียกแมวโคราชนั่นเองหลานลองดูขนของเขาดีๆนะลูกมันไม่ใช่แค่สีเทาธรรมดาแต่มันเป็นสีเทาที่มีประกายสีเงินเคลือบอยู่ทุกเส้นขนเหมือนแสงจันทร์ที่ส่องผ่านเมฆฝนลงมายังทุ่งนาที่รวงทองกำลังชูช่อตำราท่านว่าแมวสีสวาทคือแมวธาตุน้ำที่ทรงพลังที่สุดเพราะสีขนของเขาเป็นสีเดียวกับพายุฝนที่นำความชุ่มฉ่ำมาสู่แผ่นดินดังนั้นการตั้งชื่อให้แมวสีสวาทจึงเปรียบเสมือนการเรียกฝนเรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมาไม่ขาดสายทำไมถึงชื่อว่าสวาทคำว่าสวาทนี้มีสองความหมายนะลูกหนึ่งคือสีเหมือนเมล็ดสวาทที่มีความขลังในตัวและสองคือพิษสวาทซึ่งหมายถึงความรักความเมตตาดังนั้นแมวชนิดนี้จึงเป็นของขวัญล้ำค่าที่คนโบราณนิยมมอบให้แก่เจ้าสาวในวันแต่งงานเพื่ออวยพรให้ความรักนั้นยั่งยืนและมีกินมีใช้ชื่อมงคลสำหรับแมวสีสวาทจึงมักจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์เช่นชื่อว่าพารวยเงินยวงหรือสิริสวัสดิ์ชื่อเหล่านี้มีความหมายลึกซึ้งถึงการมีทรัพย์สินเงินทองที่ไหลลื่นเหมือนน้ำยายเคยรู้จักกับเฒ่าแก่เนี้ยคนหนึ่งที่ทำกิจการโรงสีแกเลี้ยงแมวสีสวาทไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าม่านเมฆแกบอกยายว่าทุกครั้งที่แกเรียกชื่อนี้แกจะรู้สึกถึงความเย็นสบายเหมือนเวลาเมฆบังแดดและที่แปลกคือตั้งแต่แกเลี้ยงแมวตัวนี้และเรียกชื่อนี้เป็นประจำกิจการโรงสีของแกไม่เคยประสบปัญหาขาดแคลนข้าวเปลือกเลยแถมลูกค้ายังหลั่งไหลมาหาด้วยความเมตตาเสมอนี่คือพลังของชื่อที่สื่อถึงธาตุน้ำและความร่มเย็นหลานเห็นไหมว่าชื่อเพียงชื่อเดียวแต่มันผูกพันกับความเชื่อเรื่องปากท้องและความเป็นอยู่ได้อย่างอัศจรรย์ใจ
กุศโลบายที่บรรพบุรุษเราซ่อนไว้ในแมวสีสวาทและการตั้งชื่อคือการสอนเรื่องความกตัญญูและการตอบแทนแมวสีสวาทเป็นแมวที่รักเจ้าของมากและมีความจำดีเยี่ยมการที่เราตั้งชื่อให้เขาอย่างไพเราะและเรียกเขาบ่อยๆจะเป็นการสร้างสายใยที่แข็งแกร่งเมื่อแมวรู้สึกถึงความรักเขาก็จะแผ่พลังงานความสุขออกมาพลังงานนี้แหละที่คนจีนเขาเรียกว่าห่วงจุ้ยเดินได้มันจะช่วยปรับอารมณ์ของคนในบ้านให้เป็นปกติเมื่อคนในบ้านไม่ทะเลาะกันความสามัคคีก็เกิดเมื่อมีความสามัคคีเงินทองก็ไหลเข้าบ้านได้ง่ายขึ้นชื่อที่ห้ามเด็ดขาดสำหรับแมวสีสวาทคือชื่อที่เกี่ยวกับความแห้งแล้งหรือความร้อนเช่นไฟแดดหรือทรายเพราะจะไปขัดกับธาตุน้ำในตัวเขาทำให้แมวหงุดหงิดง่ายไม่เชื่องและอาจจะทำให้เจ้าของบ้านประสบปัญหาเรื่องรายจ่ายที่ไหลออกมากกว่าไหลเข้าอยากให้หลานเลือกชื่อที่ฟังแล้วชุ่มฉ่ำใจเป็นหลักยิ่งถ้าเป็นชื่อที่มีความหมายถึงเงินทองที่มากับน้ำเช่นถาราเงินหรือออมสินจะยิ่งถูกฉลกนักหนาหลานลองนึกดูสิในวันที่เหนื่อยล้าจากการทำงานกลับมาถึงบ้านเห็นแมวสีเทาเงินเดินมาคลอเคลียแล้วหลานเรียกเขาว่าสวัสดีลูกมาหาแม่เร็วคำว่าสวัสดีมันคือความเป็นสิริมงคลที่หลานพูดออกมาทุกวันละหลายรอบมันคือการอวยพรตัวเองและบ้านเรือนไปในตัวนี่คือความฉลาดของคนรุ่นปู่ย่าที่ใช้ชื่อสัตว์เลี้ยงเป็นเครื่องมือในการนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่หลานเอ๋ยในตำราแมวมงคลยังมีแมวอีกชนิดหนึ่งที่หน้าตาอาจจะดูแปลกไปสักนิดเขามีลายเป็นจุดๆตามตัวเหมือนสัตว์ป่ามีความคล่องแคล่วว่องไวและดุดันอยู่ในทีแมวชนิดนี้แหละที่โบราณว่าไว้เป็นแมวที่เก่งเรื่องการต่อสู้และป้องกันการตั้งชื่อให้เขาต้องใช้พลังอำนาจที่เหนือชั้นกว่าแมวบ้านทั่วไปเพื่อให้เขากลายเป็นแม่ทัพผู้คุ้มครองขุมทรัพย์หลานอยากรู้ไหมล่ะว่าแมวไร้เสือหรือแมวก้าวแต้มที่หายากยิ่งนี้มีเคล็ดลับการตั้งชื่ออย่างไรให้บ้านพ้นจากภัยผ่านและมีลาภลอยแบบไม่คาดฝันมาลูกมานั่งข้างยายตรงนี้เมื่อกี้ยายค้างไว้เรื่องแมวที่ดูดุดันเหมือนนักรบใช่ไหมล่ะเจ้าแมวชนิดนี้แหละที่ตำราโบราณเขาหวงแหนกันนักหนาโดยเฉพาะแมว9 แต้มที่มีดวงแต้มสีดำบนพื้นขาวครบ9 แห่งตามตำแหน่งยุทธศาสตร์หลานลองนึกภาพนะลูกแมวตัวสีขาวสะอาดแต่มีจุดแต้มสีดำเหมือนรอยประทับของเทวดาที่กลางหัวที่ไหล่ที่โคนขาและที่หางรวมแล้วเป็น9 จุดที่เป็นเลขมงคลสูงสุดของแผ่นดินไทยแมวชนิดนี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดาแต่มันคือค่ายกลเคลื่อนที่คนโบราณเชื่อว่าสามารถกักเก็บพลังงานฝ่ายมืดและเปลี่ยนให้กลายเป็นลาภลอยได้อย่างน่าอัศจรรย์การตั้งชื่อให้แมว9 แต้มหรือแมวที่มีลายเสือพาดกลอนนั้นมีกฎเหล็กอย่างหนึ่งคือชื่อต้องมีอำนาจข่มศัตรูเพราะหน้าที่หลักของเขาคือการเป็นองครักษ์รักษาบ้านหากหลานตั้งชื่อที่ดูอ่อนแอพลังในตัวของเขาก็จะมอดดับไปชื่อมงคลที่ยายอยากให้หลานจดไว้เลยคือชื่อประเภทชัยหรือชัยเช่นชัยชนะชัยปราการหรือชื่อที่สื่อถึงอาวุธล้ำค่าในวรรณคดีอย่างพระขันหรือรณจักรหลานอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องตั้งชื่อให้ดูเหมือนออกรบขนาดนั้นนั่นก็เพราะแรงสั่นสะเทือนของชื่อเหล่านี้จะช่วยเสริมสัญชาตญาณการระแวดระวังภัยให้กับแมวทำให้เขาตื่นตัวและคอยสอดส่องสิ่งผิดปกติในบ้านไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือพลังงานที่ไม่ดีที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่ายายจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้วมีขหบดีท่านหนึ่งทำธุรกิจเดินเรือแกมักจะโดนกลั่นแกล้งจากคู่แข่งเสมอจนกระทั่งแกได้แมว9 แต้มมาตัวหนึ่งคุณทวดของยายแนะนำให้แกตั้งชื่อมันว่ากองปราบหลานเชื่อไหมว่าตั้งแต่นั้นมาเรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นในสำนักงานก็ค่อยๆเงียบหายไปคนที่คิดไม่ดีกับแกก็มีอันเป็นไปหรือต้องล่าถอยไปเองขหบดีท่านนั้นบอกว่าทุกครั้งที่แกเรียกกองปราบมาหาพ่อลูกแกจะรู้สึกเหมือนมีกำแพงเหล็กมากั้นระหว่างแกกับศัตรูความมั่นใจของแกเพิ่มขึ้นการเจรจาธุรกิจก็เฉียบคมขึ้นตามไปด้วยนี่แหละคือความลับของชื่อที่ส่งเพลินพลังอำนาจกุศโลบายที่บรรพบุรุษซ่อนไว้ในเรื่องแมวนักรบนี้คือการสอนให้เราเป็นคนไม่ประมาทการเลี้ยงแมวที่ว่องไวและตั้งชื่อที่ทรงพลังเป็นการกระตุ้นให้เจ้าของบ้านตื่นตัวอยู่เสมอเมื่อคนเลี้ยงมีจิตใจที่กล้าหาญและรอบคอบเหมือนแมวที่เขาเลี้ยงโอกาสที่จะโดนโกงหรือประสบอุบัติเหตุในชีวิตก็น้อยลงตามไปด้วยมันคือการสร้างพลังจิตใต้สำนึกผ่านเสียงเรียกในทุกๆวันชื่อที่ห้ามตั้งให้แมวที่มีลาย9 แต้มหรือลายเสือเด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงความพ่ายแพ้หรือความเล็กน้อย
เช่นขี้เปียกน้อยหนาหรือจุ๋มจิ๋มเพราะมันเป็นการลดทอนสง่าราศีของเขาอย่างร้ายแรงหลานต้องเข้าใจว่าแมวพวกนี้เขามีขวัญที่ใหญ่ถ้าเราเอาชื่อเล็กๆไปใส่ให้เขาจะกลายเป็นแมวขี้โรคขี้กลัวและไม่สามารถทำหน้าที่เป็นองครักษ์ให้บ้านได้เลยยายอยากให้หลานเน้นชื่อที่เรียกแล้วรู้สึกถึงความหนักแน่นเหมือนเสียงกลองรบเช่นมหานาถหรือเกียรติยศยิ่งไปกว่านั้นนะลูกแมวที่มีลายจุดหรือลายเสือพาดกลอนนั้นถ้าหลานสังเกตดีๆลายแต่ละเส้นมันเหมือนกับตัวอักษรขอมโบราณที่เขียนลงบนแผ่นทองการเรียกชื่อเขาด้วยความเคารพในจิตวิญญาณของเขาจะเป็นการปลุกพลังมหาอุดในตัวแมวให้ทำงานได้เต็มที่บ้านที่มีแมวชื่อทรงพลังแบบนี้จะร่มเย็นเป็นสุขศัตรูพ่ายแพ้ภัยตัวเองและที่สำคัญที่สุดคือมักจะมีลาภลอยเข้ามาแบบไม่คาดฝันเพราะแมวนักรบเหล่านี้เขาเก่งในการไปขุดเอาขุมทรัพย์จากที่ต่างๆมากำนันเจ้าของที่เขาเคารพรักแต่หลานรู้ไหมนอกจากการเลือกชื่อตามสายพันธุ์และลายแล้วยังมีอีกหนึ่งความลับที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือคำนำหน้าชื่อหรือคำต่อท้ายที่จะช่วยทวีคูณความเป็นสิริมงคลให้มากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวคนโบราณเขาไม่ได้เรียกชื่อแมวห้วนๆนะลูกเขามีรหัสลับในการใส่คำมงคลเข้าไปเพื่อให้ชื่อนั้นกลายเป็นมนต์เรียกทรัพย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าคำนำหน้าชื่อแบบไหนที่ใช้เรียกแล้วเงินทองจะไหลมาเทมาจนเก็บไม่หวาดไม่ไหวและทำไมการเรียกแมวว่าคุณถึงให้คุณมากกว่าการเรียกชื่อเฉยรหัสลับคำนำหน้าชื่อไว้ใช่ไหมลูกขยับเข้ามาฝั่งใกล้ๆยายจะบอกให้ฟังว่าทำไมคนโบราณถึงต้องมีพิธีรีตองในการเรียกชื่อแมวนักหนาหลานต้องเข้าใจก่อนว่าเสียงคือพลังงานที่สั่นสะเทือนที่สุดในจักรวาลนี้การที่หลานเรียกแมวว่าถุงเงินเฉยๆกับเรียกว่าคุณถุงเงินหรือเจ้าบารมีถุงเงินพลังงานที่สื่อออกไปนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะลูกคำนำหน้าชื่อเปรียบเสมือนเครื่องทรงที่เราสวมใส่ให้แก่ชื่อนั้นๆเพื่อให้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในตำราการตั้งชื่อสัตว์มงคลของไทยเรานิยมใช้คำว่าสิริมหาหรืออุดมมานำหน้าชื่อเพื่อเพิ่มพูนความหมายให้สูงส่งขึ้นหลานลองนึกภาพตามยายนะถ้าหลานเลี้ยงแมวสีขาวมณีที่ยายเคยเล่าให้ฟังแทนที่จะชื่อมณีเฉยๆถ้าหลานตั้งว่าสิริมณีทุกครั้งที่หลานเรียกเขามันคือการอวยพรว่าบ้านนี้จงมีแต่มณีแห่งความสิริมงคลสว่างไสวอยู่เสมอหรือถ้าเป็นแมวสีสวาทแทนที่จะชื่อเงินถ้าหลานตั้งว่าอุดมเงินมันคือการประกาศเจตนารมณ์ต่อจักรวาลว่าบ้านนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องเงินทองไม่รู้จบยายมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่คนสมัยนี้มักจะลืมไปนั่นคือการใช้คำว่าคุณนำหน้าชื่อแมวหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการทำเล่นหรือรักแมวเกินเหตุแต่ในทางกุศโลบายโบราณการเรียกสัตว์เลี้ยงด้วยความเคารพว่าคุณเป็นการฝึกจิตใจของผู้เลี้ยงให้มีความอ่อนน้อมและเมตตาต่อทุกสรรพสิ่งเมื่อจิตใจเราสูงส่งและมีเมตตาพลังงานรอบตัวเราจะกลายเป็นพลังงานบวกซึ่งจะดึงดูดผู้คนและโอกาสดีๆเข้ามาหาเราเองโดยธรรมชาติยายเคยเห็นเจ้าของธุรกิจ100 ล้านท่านหนึ่งท่านเรียกแมวของท่านว่าคุณมหาลาภทุกคำท่านบอกว่าเพราะท่านให้เกียรติแมวตัวนั้นจึงตอบแทนด้วยการเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีที่ทำให้ท่านใจเย็นและมีสติในการบริหารงานจนร่ำรวยนอกจากคำนำหน้าแล้วคำสร้อยท้ายชื่อก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะลูกการเพิ่มคำว่าภูลทวีหรือมานะลงไปท้ายชื่อแมวจะช่วยเสริมพลังในด้านการงอกเงยเช่นชื่อเงินภูลหรือลาภทวีชื่อเหล่านี้มีแรงส่งในเรื่องของการสะสมและการเพิ่มพูนทรัพย์สินยายมักจะสอนลูกหลานว่าถ้าจะตั้งชื่อแมวทั้งทีให้ตั้งให้มันครบเครื่องเหมือนการเขียนยันที่ต้องมีทั้งตัวยันและอักขระล้อมรอบชื่อแมวที่ดีจึงต้องมีทั้งตัวชื่อหลักที่บ่งบอกตัวตนและคำมงคลที่ช่วยขยายพลังนั้นให้แผ่กระจายไปทั่วบ้านกุศโลบายที่ซ่อนอยู่หลังความพิถีพิถันนี้คือการสอนให้เราเป็นคนละเอียดละออและรู้จักการให้เกียรติการที่เรายอมเสียเวลาคิดชื่อที่มีคำนำหน้าคำสร้อยที่ไพเราะแสดงว่าเราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของชีวิตซึ่งนิสัยนี้แหละที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในงานการเพราะเราจะไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปยิ่งเราเรียกชื่อแมวด้วยความรักและความเคารพในชีวิตของเขามากเท่าไหร่จิตวิญญาณของเราก็ยิ่งได้รับการขัดเกลาให้สูงขึ้นมากเท่านั้นแต่หลานต้องระวังนะลูกมีคำนำหน้าบางคำที่ห้ามใช้เด็ดขาดคือคำที่สื่อถึงคำสาปแช่งหรือคำดูถูกแม้จะเป็นการพูดเล่นๆเช่นการนำหน้าด้วยคำหยาบคายหรือคำที่สื่อถึงความยากจนข้นแค้น
เพราะคำเหล่านั้นจะกลายเป็นคำอธิษฐานทางลบที่วนเวียนอยู่ในบ้านของหลานทุกวันยายเคยเห็นคนตั้งชื่อแมวหนับสนุกปากแต่ชีวิตจริงกลับมีแต่เรื่องวุ่นวายใจไม่จบสิ้นเพราะเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังเรียกหาพลังงานที่ไม่ดีเข้าสู่ตัวผ่านเสียงเรียกชื่อแมวนั่นเองทีนี้หลานลองนึกดูนะถ้าเรามีแมวที่ชื่อมีคำนำหน้าเป็นมงคลมีชื่อหลักที่ถูกโฉลกและมีคำสร้อยที่ส่งเสริมโชคลาภแล้วสิ่งต่อไปที่สำคัญที่สุดคือจังหวะและนำเสียงในการเรียกเพราะเสียงที่เปล่งออกมานั้นคือลมปราณที่จะไปกระตุ้นพลังของชื่อให้ทำงานและหลานรู้ไหมว่ามีแมวอีกชนิดหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับลาย3สีที่หาได้ยากยิ่งในหมู่ตัวผู้แมวชนิดนี้แหละที่โบราณว่าไว้ว่ามี1ตัวเหมือนมีทองพันช่างและการตั้งชื่อให้เขาต้องมีความพิเศษยิ่งกว่าแมวตัวไหนๆในโลกหลานอยากรู้ไหมว่าแมว3สีที่แสนลึกลับนี้มีรหัสการตั้งชื่ออย่างไรที่จะช่วยพลิกชีวิตจากคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืนพลังแห่งไตรรัตน์และความลึกลับของแมว3สีมหาลาภตอนที่แล้วใหญ่ทิ้งท้ายไว้เรื่องความมหัศจรรย์ของแมว3สีใช่ไหมล่ะหลานลองนึกภาพตามยายนะแมวตัวหนึ่งที่มีสีพื้นเป็นสีขาวสะอาดตาแต่กลับมีแต้มสีส้มทองและสีดำคลับกระจายตัวอยู่อย่างสมดุลทั่วร่างกายในตำราวิลาโบราณเขาเรียกแมวแบบนี้ว่าแมว3 กษัตริย์เพราะมันเป็นการรวมเอาสีมงคลของ3 ธาตุหลักมาไว้ในร่างเดียวสีขาวคือธาตุลมที่นำพาข่าวดีสีส้มทองคือธาตุไฟที่เผาผลาญอุปสรรคและสร้างความรุ่งโรจน์และสีดำคือธาตุน้ำที่เก็บกักทรัพย์สินเงินทองเมื่อ3 สีนี้มาอยู่ด้วยกันมันคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์พูนสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ความลับที่สั่นสะเทือนวงการคนเลี้ยงแมวมาทุกยุคทุกสมัยคือเรื่องของแมว3 สีตัวผู้หลานรู้ไหมว่าในบรรดาแมว3 สีเป็นหมื่นเป็นแสนตัวจะมีตัวผู้โผล่มาสักตัวหนึ่งนั้นยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกโบราณท่านว่าใครได้ครอบครองแมว3 สีตัวผู้คนผู้นั้นคือผู้มีบุญวาสนาสูงส่งประดุจได้ครอบครองแก้วสารพัดนึกเพราะมันคือความผิดเพี้ยนของธรรมชาติที่สวรรค์ตั้งใจประทานมาให้เพื่อเป็นขุนคลังประจำตระกูลการตั้งชื่อให้กับแมวที่มีความพิเศษระดับนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องพิถีพิถันยิ่งกว่าการตั้งชื่อลูกหลานเสียอีกชื่อมงคลที่ยายอยากให้หลานจำไว้สำหรับแมว3 สีคือชื่อที่สื่อถึงความครบถ้วนและความสามัคคีของพลังงานเช่นชื่อว่าไตรรัตน์3 สยามหรือรัตนโชติชื่อเหล่านี้มีความหมายถึงดวงแก้ว3 ประการที่ส่องสว่างอยู่เสมอยายจำได้ว่าในสมัยที่ยายยังเด็กมีเฒ่าแก่ร้านขายยาสมุนไพรคนหนึ่งแกได้แมว3 สีตัวเมียมาตัวหนึ่งลายมันสวยมากแต้มสีส้มและดำสลับกันเหมือนลายผ้าไหมโบราณแกตั้งชื่อให้มันว่า 3,000 ล้านหลานเชื่อไหมจากร้านขายยาเล็กๆในตลาดเก่าเพียงไม่กี่ปีแกขยายสาขาไปทั่วทุกหัวเมืองทุกครั้งที่แกเรียก 3,000 ล้านจ๊ะ 3,000 ล้านจ๋าแกบอกว่าใจแกมันฟูมันรู้สึกถึงความมั่งคั่งที่ไหลเข้ามาทุกทิศทางตามสีขนของแมวกุศโลบายที่บรรพบุรุษเราซ่อนไว้ในแมว3 สีคือการสอนเรื่องความพอดีและการผสมผสานชีวิตคนเราจะรวยอย่างเดียวแต่ไม่มีความสุขก็ไม่ได้จะมีอำนาจแต่ไร้เมตตาก็อยู่ยากแมว3 สีที่มี3 สีผสมกันอย่างลงตัวจึงเป็นเครื่องเตือนสติเจ้าของบ้านให้รู้จักบริหารจัดการชีวิตให้สมดุลการตั้งชื่อแมวว่าสมบูรณ์หรือพูนสุขจึงเป็นการตอกย้ำให้คนในบ้านระลึกถึงความสุขที่เกิดจากการมีทุกอย่างที่พอดีชื่อเหล่านี้เมื่อถูกเรียกซ้ำๆจะกลายเป็นมนต์สะกดที่ทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัยสิ่งที่ห้ามเด็ดขาดในการตั้งชื่อแมว3 สีคือชื่อที่แบ่งแยกความสวยงามออกจากกันเช่นชื่อที่เน้นไปที่สีใดสีหนึ่งเพียงสีเดียวอย่างทองส้มหรือดำสนิทเพราะมันจะเป็นการข่มพลังของสีอื่นๆที่อยู่ในตัวแมวทำให้พลังงานในบ้านไม่สมดุลเจ้าของอาจจะประสบปัญหาเรื่องรายได้เข้ามายุคหนึ่งแล้วหายไปหรือมีโชคลาภแต่กลับมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจตามนาอย่าอยากให้หลานใช้ชื่อที่รวมเป็นหนึ่งเช่นมณีรุ้งหรือเบญจรงค์เพื่อให้พลังงานทุกสายในบ้านไหลเวียนไปในทิศทางเดียวกันอย่างราบรื่นหลานลองสังเกตดูนะเวลาแมว3 สีเดินผ่านความหลากสีของเขาทำให้ตาเราพร่าพรายและเกิดจินตนาการนี่คือเสน่ห์ที่เทวดาท่านประทานมาให้เพื่อดึงดูดสายตาของผู้คน
หากหลานทำงานด้านค้าขายหรือต้องพบปะผู้คนการมีแมว3สีที่ชื่อเป็นมงคลอยู่ในบ้านจะช่วยเสริมสง่าราศีให้กับเจ้าของทำให้คำพูดของหลานมีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถือเหมือนกับสีขนของแมวที่ดูแล้วเพลินตาและน่าไว้วางใจแต่หลานเอ๋ยนอกเหนือจากความสวยงามของแมว3สีแล้วยังมีแมวอีกชนิดหนึ่งที่ตำราวิบาไทยยกย่องให้เป็นที่สุดแห่งแมวให้คุณนั่นคือแมวที่มีแต้มสีดำบนพื้นขาวที่เรียกว่าแมว9แต้มแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือแต้มทั้ง9จุดนั้นหากวางอยู่ในตำแหน่งที่ผิดเพี้ยนไปแม้แต่นิดเดียวจากแมวมงคลอาจกลายเป็นแมวให้โทษได้และการตั้งชื่อเพื่อแก้เคล็ดหรือเสริมดวงสำหรับแต้มในแต่ละจุดนั้นมีรหัสลับที่ซับซ้อนยิ่งนักหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าแมว9แต้มที่สมบูรณ์แบบที่สุดต้องมีแต้มที่ตรงไหนบ้างและชื่อไหนที่จะช่วยปิดจุดด้อยและชูจุดเด่นให้บ้านหลานกลายเป็นมหาเศรษฐียุทธศาสตร์9จุดมหาเศรษฐีความลับของชื่อแมว9แต้มเรื่องนี้สำคัญนักเพราะแมว9แต้มคือยอดมงคลในตำราแมวไทยที่หาได้ยากยิ่งกว่าทองคำหลานต้องเข้าใจก่อนนะว่าเลข9สำหรับคนไทยเราคือเลขแห่งความก้าวหน้าความเป็นนิรันดร์แมว9แต้มที่มีแต้มสีดำสนิทบนพื้นขาวสะอาดในตำแหน่งที่ถูกต้องคือแมวที่เปรียบเสมือนผังเมืองมงคลที่เคลื่อนที่ได้แต้มที่หัว2ข้างไหล่2ข้างสะโพก2ข้างเท้าหน้าและที่โคนหางกับปลายหางรวมเป็น9จุดที่ทรงพลังที่สุดการตั้งชื่อให้แมว9แต้มนั้นยายขอสอนรหัสลับที่ตกทอดมาจากราชสำนักคือการใช้ชื่อที่เกี่ยวข้องกับลำดับและความก้าวหน้าเพราะหน้าที่ของแมว9แต้มคือการนำพาเจ้าของบ้านให้ก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงขึ้นชื่ออย่างก้าวหน้าก้าววิเศษหรือมหาโภคทรัพย์เป็นชื่อที่ทรงพลังมากหลานลองนึกดูนะทุกครั้งที่หลานเรียกก้าวหน้ามานี่ลูกมันเหมือนการตอกย้ำคำสั่งไปที่จิตใต้สำนึกของหลานเองว่าชีวิตต้องก้าวหน้าการงานต้องก้าวหน้าและโชคลาภต้องก้าวเข้ามาหานี่คือพลังสั่นสะเทือนของชื่อที่สอดรับกับจำนวนแต้มบนตัวแมวยายเคยได้ยินเรื่องเล่าของขุนนางท่านหนึ่งในสมัยก่อนท่านยากจนเข็ญใจแต่เป็นคนเมตตาวันหนึ่งท่านพบแมวขาวมีจุดดำ9จุดมานอนขวางหน้าบ้านท่านจึงนำมาเลี้ยงและตั้งชื่อว่า9แผ่นดินท่านดูแลมันอย่างดีเรียกชื่อนี้ด้วยความเคารพทุกวันหลานเชื่อไหมว่าภายในเวลาไม่กี่ปีจากขุนนางชั้นผู้น้อยท่านได้รับการเลื่อนยศตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเจ้าเมืองที่มั่งคั่งท่านบอกว่าทุกครั้งที่ท่านเรียกแมวท่านจะเตือนตัวเองเสมอว่าต้องทำตัวให้สูงค่าคู่ควรกับชื่อมงคลนั้นนี่แหละคือกุศโลบายที่แมวสอนคนและชื่อเสริมทรงดวงแต่สิ่งที่น่ากลัวคือถ้าหลานไปเจอแมวที่แต้มไม่ครบ9หรือแต้มวางอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกาลกินีเช่นแต้มที่ดวงตาที่ทำให้ดูเหมือนแมวตาโบหรือแต้มที่ปากที่ทำให้ดูเหมือนแมวหม่อมแมมโบราณท่านไม่ได้ให้ทิ้งนะลูกแต่ท่านให้ตั้งชื่อแก้เคล็ดหากแมวมีแต้มหม่อมที่ปากให้ตั้งชื่อว่าปากทองหรือวาจาสิทธิ์เพื่อเปลี่ยนพลังงานลบจากรูปลักษณ์ให้กลายเป็นพลังงานบวกจากการเรียกขานนี่คือความฉลาดของคนโบราณที่รู้ว่าคำพูดสามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้ชื่อที่มงคลที่สุดสำหรับแมว9แต้มที่ยายอยากให้หลานพิจารณาคือชื่อที่มีคำว่าเพชรหรือแก้วนำหน้าเช่นเพชร9กะรัตหรือแก้ว9ประการเพราะแต้มแต่ละจุดเปรียบเสมือนอัญมณีที่ประดับอยู่บนฉลองพระองค์การเรียกชื่อที่สูงค่าแบบนี้จะทำให้แมวมีสง่าราศีและดึงดูดเอาแต่คนดีๆและโอกาสที่เป็นมงคลเข้ามาสู่บ้านเรือนหลานจะสังเกตได้เลยว่าบ้านที่เลี้ยงแมว9แต้มและตั้งชื่อเป็นมงคลมักจะเป็นบ้านที่ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเพราะพลังจากเลข9และชื่อที่หนักแน่นจะคอยกดข่มอารมณ์ไฟต่ำของคนในบ้านให้สงบลงกุศโลบายที่ซ่อนอยู่หลังเรื่องแมว9แต้มคือการสอนเรื่องความละเอียดรอบคอบในการสังเกตคนที่จะมองเห็นว่าแมวมี9แต้มครบถ้วนและอยู่ทุกตำแหน่งต้องเป็นคนที่มีสติมั่นคงและช่างสังเกตซึ่งนิสัยนี้คือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจและการบริหารงานเมื่อเราฝึกสังเกตแมวทุกวันเราจะกลายเป็นคนละเอียดในงานการไปโดยไม่รู้ตัวและนั่นคือที่มาของความสำเร็จและความมั่งคั่งที่แท้จริงสิ่งที่ห้ามตั้งชื่อแมว9แต้มเด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงความกระจัดกระจายหรือความวุ่นวายเช่นกระดำกระด่างหรือรอยเลิศเพราะชื่อเหล่านี้จะไปทำลายพลังแห่งความเป็นระเบียบของเลข9ทำให้ชีวิตเจ้าของบ้านสับสนวุ่นวายจับต้นชนปลายไม่ถูกอยากให้หลานเน้นชื่อที่ฟังแล้วนิ่งสงบและมั่นคงเหมือนคุณเขาที่ตั้งตระหง่านและมีรัศมีล้อมรอบทีนี้หลานลองคิดดูนะถ้าเรามีแมวที่แต้มครบ9และตั้งชื่อมงคลเสริมบารมีเรียบร้อยแล้วก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดคือที่อยู่อาศัยและการดูแลเพ
ราะแมวมงคลเหล่านี้เปรียบเสมือนแขกผู้ใหญ่ที่มานำโชคให้เราหากที่นอนหมอนมุ้งของเขาไม่สะอาดหรือบรรยากาศในบ้านไม่เอื้ออำนวยโชคลาภก็อาจจะหยุดชะงักได้และหลานรู้ไหมว่ายังมีแมวอีกประเภทหนึ่งที่ไม่มีในตำราทั่วไปแต่โบราณถือว่าเป็นแมวเรียกทรัพย์ลับนั่นคือแมวที่มีลักษณะนิสัยแปลกประหลาดกว่าแมวทั่วไปเช่นแมวที่ไม่ชอบนอนบนพื้นหรือแมวที่ชอบเก็บของมาให้เจ้าของแมวเหล่านี้มีรหัสการตั้งชื่อที่ต้องใช้ศาสตร์แห่งการสังเกตนิสัยเป็นหลักหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าแมวที่ทำตัวแปลกๆเหล่านี้เขากำลังบอกใบ้เลขเด็ดหรือโชคใหญ่ให้เราอยู่หรือเปล่าและชื่อไหนจะเปิดทางให้เขานำโชคมาให้เราได้มากขึ้นสัญชาตญาณทิพย์แห่งวิลาและการตั้งชื่อตามลางบอกเหตุหลานเคยสังเกตไหมลูกว่าบางทีแมวที่บ้านก็นิ่งเงียบแล้วจ้องมองไปที่มุมห้องที่ไม่มีอะไรเลยหรือบางทีเขาก็มีท่าทีแปลกประหลาดเหมือนกำลังสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นโบราณท่านไม่ได้มองเป็นเรื่องน่ากลัวนะลูกแต่ท่านเรียกว่าแมวเทพสังหรณ์แมวพวกนี้เขามีสัมผัสพิเศษที่ละเอียดอ่อนกว่ามนุษย์เรานักการที่เขาแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมามันคือการส่งสัญญาณเตือนหรือบอกใบ้ถึงโชคลาภที่กำลังจะมาถึงและชื่อที่หลานตั้งให้แมวที่มีจริตแบบนี้แหละที่จะเป็นตัวเปิดประตูรับพลังงานชั้นสูงเหล่านั้นมายายจะเล่าความลับอย่างหนึ่งให้ฟังในตำราการดูแมวท่านว่าไว้แมวที่ชอบคาบใบไม้คาบสิ่งของหรือแม้แต่คาบสัตว์ตัวเล็กๆมาวางไว้ที่หน้าประตูบ้านบ่อยๆนั่นไม่ใช่แค่สัญชาตญาณนักล่าหรอกนะลูกแต่มันคือลางบอกว่าจะมีลาภลอยมาเกยถึงหัวบันไดบ้านหากหลานมีแมวที่มีนิสัยชอบคาบของมาฝากแบบนี้ชื่อมงคลที่ควรตั้งคือชื่อที่เกี่ยวกับการรับทรัพย์เช่นชื่อว่านำลาภรับพรอุดมหรือคลังสมบัติการที่หลานเรียกชื่อเขาว่านำลาภมานี่เร็วลูกทุกครั้งที่เขาคาบของมาให้มันเป็นการตอกย้ำความเชื่อและเปิดช่องว่างในใจให้พร้อมรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตจริงยายจำได้ว่าเมื่อสมัยปู่ของยายยังอยู่มีแมวอยู่ตัวหนึ่งเป็นแมวลายสลิดธรรมดานี่แหละแต่มันมีนิสัยประหลาดคือชอบไปนั่งที่ถังข้าวสารแล้วร้องเรียกเจ้าของทุกเช้าปู่ของยายไม่ได้รำคาญนะลูกท่านกลับตั้งชื่อมันว่าตุ่มเงินและท่านบอกว่านี่คือแมวที่มาคอยเตือนว่าอย่าให้คลังเสบียงแห้งแล้งหลานเชื่อไหมว่าตั้งแต่นั้นมาบ้านของปู่ไม่เคยขาดแคลนข้าวปลาอาหารเลยแถมยังมีกินมีใช้เหลือเฟือไปถึงคนรอบข้างนี่คือตัวอย่างของการตั้งชื่อตามพฤติกรรมนำโชคซึ่งเป็นกุศโลบายให้เราหมั่นสังเกตและใส่ใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวกุศโลบายที่บรรพบุรุษเราซ่อนไว้ในเรื่องแมวเทพสังหรณ์คือการสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตและมีสติการที่แมวแสดงท่าทางประหลาดแล้วเราไม่ตื่นตระหนกแต่กลับนำมาวิเคราะห์และตั้งชื่อให้เป็นมงคลเป็นการฝึกจิตให้มองโลกในแง่ดีและเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ชื่ออย่างรู้ใจนิมิตหรือแสนรู้สำหรับแมวที่มีสัมผัสไวจะช่วยให้เจ้าของบ้านมีความคิดที่เฉียบคมและมีสัญชาตญาณในการทำธุรกิจที่แม่นยำขึ้นเพราะเราซึมซับเอาความไวของแมวมาไว้ในตัวเราผ่านการเรียกชื่อเขาทุกวันชื่อที่ห้ามตั้งให้แมวที่มีสัมผัสพิเศษเหล่านี้เด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงความหวาดกลัวหรือสิ่งลี้ลับที่ชั่วร้ายเช่นผีหลอนหรือมืดเพราะชื่อเหล่านี้จะไปดึงเอาพลังงานด้านลบที่แมวเขากำลังพยายามจะปัดเป่าออกไปให้กลับเข้ามาฝังตัวอยู่ในบ้านแทนยายอยากให้หลานเน้นชื่อที่สื่อถึงแสงสว่างและความจริงเช่นสว่างจิตหรือประจักษ์เพื่อให้แมวตัวนั้นกลายเป็นดวงตาที่สองให้กับหลานคอยนำทางให้หลานรอดพ้นจากอุปสรรคและเล่ห์เหลี่ยมของคนพาลหลานลองนึกดูนะในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดถ้าแมวของหลานลุกขึ้นมานั่งนิ่งๆแล้วมองไปทางประตูที่ตะวันออกแล้วหลานเรียกเขาว่าสิริมงคลลูกแม่เห็นโชคดีกำลังมาใช่ไหมคำพูดของหลานมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่บวกมหาศาลทำให้หลานเข้านอนด้วยความหวังและความสบายใจและความสบายใจนี่แหละคือบ่อเกิดของพลังใจในการตื่นมาหาเงินหาทองในวันรุ่งขึ้นแต่หลานรู้ไหมนอกจากพฤติกรรมที่แปลกประหลาดแล้วยังมีลักษณะทางกายภาพอีกอย่างหนึ่งที่หาได้ยากยิ่งและถือเป็นว่าสุดยอดแมวขยำทรัพย์นั่นคือแมวที่มีนิ้วเกินหรือมีนิ้วเท้ามากกว่าปกติที่คนโบราณเรียกว่าแมวมีมือถ้าหลานไปเจอแมวแบบนี้เข้ายายบอกเลยว่าห้ามปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดเพราะการตั้งชื่อให้แมวที่มีนิ้วเกินนั้นมีสูตรลับเฉพาะจะทำให้เงินทองที่หามาได้ถูกจับไว้แน่นไม่ให้รั่วไหลหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าแมวที่มีนิ้วเกินเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ในอุ้งเท้า
และชื่อไหนจะเป็นเสมือนกุญแจล็อกความรวยให้บ้านหลานไปตราบนานเท่านาน อุ้งเท้ามหาลาภและความลับของชื่อแมวนิ้วเกิน การตั้งชื่อให้แมวที่มีนิ้วเกินนั้น ยายขอเน้นย้ำเลยว่า ต้องเป็นชื่อที่สื่อถึงการเก็บรักษาและความมั่นคง เพราะลักษณะเด่นของเขาคือนิ้วที่ดูเหมือนจะจับอะไรได้แน่นกว่าปกติ ชื่อมงคลที่ยายอยากแนะนำคือชื่ออย่างกำสมบัติ จับเงิน เหนี่ยวทรัพย์ หรือชื่อที่ดูมีพลังในการควบคุมอย่างคุมพลหรือจอมพลัง หลานลองนึกภาพนะ เวลาแมวตัวนี้เดินผ่าน แล้วหลานเรียกกำสมบัติมาหาแม่สิลูก มันเหมือนเป็นการประกาศว่าทุกสิ่งที่หลานหามาได้จะถูกปกป้องและรักษาไว้ด้วยพลังของแมวมงคลตัวนี้ ยายเคยเจอเรื่องจริงของช่างทองคนหนึ่งในตลาดเก่า แกไปเจอแมวขาวตัวหนึ่งที่เขาทิ้งไว้ เพราะมันมีนิ้วเท้าข้างละ6 นิ้ว รวมเป็น24 นิ้ว ดูแล้วแปลกประหลาดชวนฉงน แต่ช่างทองคนนี้แกมีความรู้ แกนำมาเลี้ยงแล้วตั้งชื่อว่าถุงทองยักษ์ หลานเชื่อไหมว่าตั้งแต่นั้นมาร้านทองของแกที่เคยเงียบเหงากลับมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย และที่น่าแปลกที่สุดคือ แกไม่เคยทำทองหายหรือโดนโกงอีกเลย แกบอกว่าเวลาเห็นอุ้งเท้าใหญ่ๆของถุงทองยักษ์แกจะรู้สึกมั่นใจว่ากิจการของแกจะมั่นคงและเติบโต นี่คือพลังของชื่อที่ไปเสริมความเชื่อมั่นให้กับผู้เลี้ยงอย่างมหาศาล กุศโลบายที่บรรพบุรุษซ่อนไว้ในเรื่องแมวนิ้วเกิน คือการสอนเรื่องความมัธยัสถ์และการรักษาผลประโยชน์ การที่เราให้ค่ากับแมวที่มีนิ้วเยอะเป็นการเตือนสติว่าการหาเงินนั้นสำคัญแต่การเก็บเงินให้เป็นนั้นสำคัญกว่าชื่อที่สื่อถึงการเก็บออมจะช่วยเตือนใจเจ้าของบ้านทุกครั้งที่เรียกชื่อแมวทำให้เรามีความรอบคอบในการใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือยและรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยจนกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในที่สุดชื่อที่ห้ามตั้งให้แมวนิ้วเกินเด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงความลื่นไหลหรือการหลุดลอยเช่นวารีน้ำไหลหรือสายลมเพราะมันจะไปขัดกับลักษณะทางกายภาพที่เด่นเรื่องการจับยึดของเขาแทนที่จะจับซับไว้ได้ซับกลับจะไหลผ่านมือไปเหมือนน้ำยายอยากให้หลานเลือกชื่อที่ฟังแล้วมีความหนักแน่นเหมือนก้อนหินหรือโลหะเช่นศิลาแท่งทองหรือมั่นคงเพื่อให้พลังของนิ้วที่เกินมานั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดยิ่งไปกว่านั้นนะลูกแมวที่มีนิ้วเกินมักจะมีนิสัยที่นิ่งขรึมและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงการตั้งชื่อที่ดูมีเกียรติจะช่วยให้แมวตัวนั้นรู้สึกถึงภาระหน้าที่ในการดูแลบ้านหลานควรเรียกเขาด้วยน้ำเสียงที่แสดงความเชื่อใจและมอบหมายหน้าที่ให้เขาเช่นวันนี้ฝากบ้านด้วยนะคุณกำซับคำพูดเพียงไม่กี่คำที่ผูกพันกับชื่อมงคลจะสร้างสายใยที่ลึกซึ้งระหว่างคนกับสัตว์และทำให้แมวตัวนั้นกลายเป็นองครักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของบ้านหลานลองสังเกตดูสิเวลาที่แมวนิ้วเกินเขานวดเท้าลงบนตักของหลานมันเหมือนเขากำลังนวดเรียกเงินให้หลานจริงๆนะลูกหากหลานตั้งชื่อได้ถูกต้องและดูแลเขาด้วยความรักความสิริมงคลจากอุ้งเท้าคู่นั้นจะแผ่ซ่านเข้ามาสู่ตัวหลานอย่างแน่นอนแต่หลานรู้ไหมว่ายังมีลักษณะของแมวอีกอย่างหนึ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่านิ้วเกินและโบราณท่านยกย่องว่าเป็นแมวที่ขุดทรัพย์เก่งที่สุดนั่นคือแมวที่มีหางขอดเป็นวงหรือหางกวักที่หางสั้นกุดและม้วนเป็นปมที่ปลายแมวชนิดนี้มีรหัสการตั้งชื่อที่ต้องเกี่ยวพันกับการดึงดูดและการเหนี่ยวรั้งหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมหางที่ดูผิดรูปกลับกลายเป็นเบ็ดตกเงินชั้นเลิศและชื่อไหนที่จะช่วยให้เบ็ดตัวนี้เกี่ยวเอาโชคลาภก้อนโตมาให้หลานได้ทุกวันเบ็ดตกทรัพย์แห่งวิลาและความลับของชื่อแมวหางขอดมหาลาภแมวหางขอดหรือที่บางคนเขาเรียกว่าแมวหางกวักหลานรู้ไหมว่าในสมัยก่อนน่ะมีคนไม่รู้ความหลายคนมองว่าแมวหางขอดเป็นแมวพิการดูไม่สวยงามเหมือนแมวตัวอื่นแต่ในสายตาของปู่ย่าตายายที่แตกฉานในตำราวิลาไทยท่านกลับมองว่านี่คือเครื่องรางมีชีวิตที่หาค่ามิได้เลยทีเดียวเชียวหลานลองนึกภาพตามยายนะแมวที่มีหางสั้นกุดแล้วปลายม้วนขดเป็นปมหรือบางตัวก็ขดงอเหมือนตะขอเบ็ดนั่นแหละลูกโบราณท่านเปรียบเลยว่าหางที่ขดม้วนนั้นคือเบ็ดทองคำที่คอยเกี่ยวเอาโชคลาภที่ลอยไปลอยมาในอากาศมาเก็บไว้ในบ้านไม่ให้รั่วไหลออกไปไหนได้
ยิ่งถ้าตัวไหนเวลาเดินแล้วสายหางที่ขดนั้นไปมาท่านว่านั่นแหละเขากำลังกวักเรียกแขกเรียกทองให้ไหลเข้ามาหาเจ้าของบ้านอย่างไม่หยุดหย่อนการตั้งชื่อให้แมวหางขอดหรือหางกวักนี้ยายบอกเลยว่าต้องใช้ชื่อที่มีแรงดึงดูดสูงมากชื่อมงคลที่ยายอยากให้หลานจดใส่ใจไว้เลยคือชื่อประเภทกวักหรือเกี่ยวเช่นกวักเงินกวักลาภหรือชื่อที่ดูเก๋ไก๋แต่แฝงความขลังอย่างตะขอทองหรือเบ็ดเพชรชื่อเหล่านี้มันมีพลังงานของการดึงเขาหาตัวทุกครั้งที่หลานเรียกชื่อเขาเสียงที่สั่นสะเทือนออกไปจะไปกระตุ้นสัญชาตญาณของแมวให้ทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของหลานยายจำได้แม่นเลยนะเมื่อนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งทำอาชีพขายอาหารตามสั่งอยู่ข้างวัดกิจการก็พอกล้อมแกล้มไปวันๆจนกระทั่งวันหนึ่งมีแม่แมวจรมาทิ้งลูกแมวหางขอดไว้ที่หลังร้านตัวหนึ่งพอเจ้าของร้านเขาเป็นคนใจบุญเห็นหางมันขดๆก็นึกถึงคำคนโบราณเลยตั้งชื่อให้มันว่าโชคกวักหลานเชื่อไหมว่าตั้งแต่นั้นมาร้านที่เคยเงียบๆกลับมีลูกค้าเดินเข้าร้านไม่ขาดสายบางคนบอกว่าขับรถผ่านแล้วเห็นแมวตัวนี้มันนั่งกวักหางอยู่ที่หน้าร้านเลยรู้สึกอยากแวะนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของลักษณะมงคลเมื่อรวมกับชื่อที่ส่งเสริมกันกุศโลบายที่บรรพบุรุษเราซ่อนไว้ในเรื่องแมวหางขอดคือการสอนให้เรามองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกแล้วค้นหาคุณค่าที่ซ่อนอยู่การที่คนเราสามารถรักและดูแลสัตว์ที่ดูไม่สมประกอบตามอุดมคติได้แสดงว่าคนคนนั้นมีจิตใจที่เมตตาและกว้างขวางซึ่งลักษณะนิสัยนี้แหละคือแม่เหล็กดึงดูดมิตรภาพและโอกาสทางการค้าเมื่อเรามีใจที่เปิดกว้างโชคลาภก็ไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้นชื่อที่มงคลอย่างอิ่มเอมหรือพูนสุขจึงเป็นชื่อที่เหมาะมากสำหรับแมวหางขอดเพราะมันสื่อถึงผลลัพธ์ของการกวักเอาความสุขมาเติมเต็มบ้านชื่อที่ยายขอสั่งห้ามเด็ดขาดสำหรับแมวหางขอดคือชื่อที่สื่อถึงความพิการหรือความบกพร่องเช่นด้วนกุดหรือคดแม้จะเป็นการเรียกด้วยความเอ็นดูแต่ในทางพลังงานของชื่อคำเหล่านี้มันสื่อถึงความขาดแคลนและความไม่สมบูรณ์แทนที่เขาจะกวักเงินกวักทองให้หลานเขากลับจะกลายเป็นเครื่องตอกย้ำความขาดหายในชีวิตไปเสียอย่างนั้นยายอยากให้หลานเน้นชื่อที่เรียกแล้วรู้สึกถึงความเกินหรือความเหลือเฟือเช่นเงินเหลือหรือทองล้นเพื่อให้หางที่ขดนั้นทำหน้าที่เก็บกักความมั่งคั่งให้หลานไปตลอดยิ่งไปกว่านั้นนะลูกแมวหางขอดมักจะมีนิสัยที่ฉลาดเฉลียวและช่างประจบเป็นพิเศษการตั้งชื่อที่ดูน่ารักแต่มั่นคงจะช่วยให้เขารู้สึกถึงความสำคัญของตัวเองหลานควรเรียกเขาด้วยน้ำเสียงที่แจ่มใสเหมือนเวลาที่เราได้รับข่าวดีโชคกวักลูกแม่วันนี้กวักเงินมาให้แม่เท่าไหร่จ๊ะคำพูดที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกแบบนี้จะสะท้อนกลับมาหาหลานในรูปแบบของความสุขใจและการมองเห็นช่องทางทำมาหากินใหม่ๆอยู่เสมอหลานลองสังเกตดูสิเวลาที่แมวหางขอดเขานั่งแล้วเอาหางม้วนมาวางไว้บนเท้าของเขาเองเหมือนเขากำลังล็อกสมบัติไว้ให้หลานจริงๆนะลูกหากหลานตั้งชื่อได้ถูกต้องและหมั่นลูบหางที่เป็นปมมงคลนั้นด้วยความรักความโชคดีจะติดตัวหลานไปทุกที่แต่หลานรู้ไหมว่านอกเหนือจากลักษณะหางที่น่าอัศจรรย์แล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งในตัวแมวที่ทรงพลังไม่แพ้กันนั่นคือเสียงร้องหรือสำเนียงการสื่อสารของเขาแมวบางตัวไม่ได้ให้โชคผ่านรูปกายแต่ให้โชคผ่านซุ้มเสียงที่ก้องกังวานประดุจเสียงระฆังทองหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าเสียงร้องแบบไหนที่เป็นมงคลที่สุดและชื่อไหนที่จะเปลี่ยนเสียงเมี้ยวเมี้ยวธรรมดาให้กลายเป็นมนต์เรียกทรัพย์ที่ดังก้องไปถึงหูเทวดาสำเนียงสวรรค์แห่งวิลาและถอดรหัสชื่อแมวเสียงมงคลแมวที่มีเสียงร้องใสกังวานและมักจะร้องรับเวลาเราพูดด้วยโบราณท่านเรียกว่าแมวเสียงทิพย์แมวแบบนี้เปรียบเสมือนมีเครื่องดนตรีสวรรค์อยู่ในบ้านการตั้งชื่อให้เขาต้องเน้นไปที่ความไพเราะและการกระจายตัวของโชคลาภชื่อมงคลที่ยายอยากแนะนำคือชื่ออย่างก้องกังวานปลายฟ้าทิพยเนตรหรือชื่อที่สื่อถึงเครื่องดนตรีชั้นสูงอย่างซอทองหรือขลุ่ยแก้ว
ชื่อเหล่านี้เมื่อถูกเรียกคู่ๆไปกับเสียงร้องของเขาจะสร้างคลื่นพลังงานที่ทำให้คนในบ้านรู้สึกผ่อนคลายและใจเย็นลงยายมีเรื่องเล่าจากร้านขายผ้าในย่านการค้าเก่ามีแมวสีขาวนวลตัวหนึ่งมันชอบส่งเสียงร้องรับลูกค้าด้วยน้ำเสียงที่หวานหูมากเจ้าของร้านเขาเป็นคนช่างคิดเลยตั้งชื่อมันว่ากระดิ่งเงินหลานเชื่อไหมว่าเวลาใครเดินผ่านหน้าร้านแล้วได้ยินเสียงแมวตัวนี้ร้องพร้อมกับเจ้าของเรียกชื่อกระดิ่งเงินลูกทักทายแขกหน่อยจ๊ะลูกค้าจะรู้สึกเอ็นดูและเดินเข้าร้านมาอุดหนุนแบบไม่รู้ตัวเจ้าของร้านบอกว่าเสียงของแมวตัวนี้มันเหมือนเป็นเสียงเปิดใจคนให้ยอมควักเงินซื้อของง่ายขึ้นนี่แหละคือพลังของเสียงและชื่อที่สอดประสานกันเมื่อโชคชะตาเลือกเจ้าของและรหัสชื่อเพื่อผูกใจเจ้าที่หลานรู้ไหมว่าในทางจิตวิญญาณของคนโบราณการที่แมวพเนจรตัวหนึ่งตัดสินใจหยุดเดินแล้วเลือกที่จะมานอนหมอบอยู่ที่หน้าบ้านหลานหรือกระโดดขึ้นไปนอนบนหลังคาบ้านหลานนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการที่บุญปาวาสนาส่งมาถึงกันแมวพวกนี้เขามีสัมผัสพิเศษที่รู้ว่าบ้านไหนมีกระแสพลังงานที่ร่มเย็นหรือบ้านไหนที่กำลังจะมีโชคใหญ่แต่ขาดตัวนำทางเขาจึงอาสาเดินเข้ามาเพื่อเป็นตัวเชื่อมโชคให้กับเราคนโบราณท่านสอนยายมาเสมอว่าแมวที่เดินเข้าบ้านเองห้ามไล่เด็ดขาดเพราะนั่นคือการไล่โชคลาภที่เทวดาท่านส่งมาทดสอบจิตใจเราหากเรามีความเมตตาแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้เขาพลังงานในบ้านจะเปลี่ยนไปทันทีและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนแมวจรตัวสันงันงกให้กลายเป็นพญามหาเศรษฐีประจำบ้านก็คือการตั้งชื่อเพื่อประกาศกรรมสิทธิ์ต่อเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลานต้องตั้งชื่อที่มีความหมายถึงการมาเพื่ออยู่และมาเพื่อเพิ่มพูนชื่อมงคลสำหรับแมวจรที่ยายอยากแนะนำคือชื่อที่สื่อถึงชัยชนะจากการรอดพ้นอุปสรรคเช่นชื่อบุญรอดบุญนำมารวยหรือมาดีชื่อเหล่านี้มันมีพลังของการเริ่มต้นใหม่ยายจำได้ว่าแถวบ้านยายมีลุงคนหนึ่งแกเป็นคนเก็บของเก่าขายชีวิตลำบากยากเข็ญเหลือเกินวันหนึ่งมีแมวสีสวาดหางกุดเดินโซซัดโซเซมาหาแกลุงแกก็ใจดีเอาปลาทูตัวสุดท้ายที่มีให้แมวกินแล้วแกก็เรียกมันว่าลาบลอยหลานเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาลุงแกไปเก็บของเก่าที่ไหนก็มักจะเจอของมีค่าที่คนเขาทิ้งแบบไม่รู้ราคาหรือบางทีก็มีคนเอาเข้าของดีๆมายกให้แกถึงบ้านจนแกมีเงินเก็บปลูกบ้านใหม่ได้ลุงแกบอกว่าลาบลอยมันไม่ได้มาแค่ชื่อแต่มันมาพร้อมกับโชคลาภจริงๆกุศโลบายที่บรรพบุรุษซ่อนไว้ในเรื่องแมวจรนำโชคคือการสอนเรื่องเมตตาธรรมที่ไม่มีขอบเขตการที่เราช่วยเหลือสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของเป็นการฝึกจิตให้เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนและเมื่อจิตเรากว้างขวางพลังแห่งความดึงดูดโชคลาภก็จะทำงานได้ดีขึ้นการตั้งชื่อแมวจรว่ารวยรื่นหรือชื่นใจจึงเป็นการสะท้อนความสุขใจที่เราได้เป็นผู้ให้ยิ่งเราเรียกชื่อเขาบ่อยๆพลังแห่งความกตัญญูของแมวจะแผ่ซ่านออกมาปกป้องบ้านเรือนจากสิ่งชั่วร้ายเพราะเขาถือว่าบ้านหลังนี้คือที่พึ่งพิงสุดท้ายของเขาจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อรักษาความสุขในบ้านหลังนี้ไว้ชื่อที่ห้ามตั้งให้แมวจรเด็ดขาดคือชื่อที่สื่อถึงความต่ำต้อยหรือความไร้ที่มาเช่นเนรเทศไอ้หลงหรือขี้เรื้อนเพราะชื่อเหล่านี้จะยิ่งไปตอกย้ำพลังงานแห่งความอ้างว้างและขัดสนที่ติดตัวเขามาทำให้โชคลาภที่ควรจะมาพร้อมของเขานั้นถูกกดทับไว้ยายอยากให้หลานให้เกียรติเขาเหมือนเป็นแขกผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยมบ้านตั้งชื่อให้เขาสูงๆเข้าไว้เช่นเทพประธานหรือทองไหลมาเพื่อเป็นการเปิดทางให้พลังงานที่ดีไหลเข้ามาอย่างเต็มที่หลานลองนึกดูนะแมวที่เคยหวาดระแวงคนพอได้รับชื่อที่เป็นมงคลและได้รับความรักแววตาเขาจะเปลี่ยนไปจากความเศร้าส้อยจะกลายเป็นความสดใสมีพลังแววตาที่สดใสของแมวนี่แหละคือประทีปเรียกเงินยิ่งเขาเดินหน่วยหนาดไปทั่วบ้านด้วยความมั่นใจในชื่อใหม่ของเขาพลังแห่งความมั่งคั่งก็จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในทุกมุมบ้านแต่หลานเอ๋ยเมื่อเขากลายเป็นสมาชิกในบ้านเราแล้วสิ่งที่ตามมาและสำคัญไม่แพ้การตั้งชื่อคือการจัดเตรียมรังท้องให้เขาอยู่เพราะที่นอนที่สะอาดและอากาศที่บริสุทธิ์คือหัวใจของการรักษาพลังมงคล
หลานอยากรู้ไหมล่ะว่าการดูแลแมวให้ถูกสุขลักษณะตามแบบโบราณควบคู่กับสมัยใหม่นั้นจะช่วยเสริมดวงเจ้าของได้อย่างไรและมีเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้บ้านมงคลของเราไม่มีกลิ่นอับหรือขนแมวมาขวางทางทรัพย์ รังทองของวิลา การเตรียมที่ทางและเคล็ดลับการดูแลให้เงินไหลมาไม่ขาดสาย การจัดที่ทางให้แมวอยู่โบราณท่านให้วางที่นอนไว้ในทิศที่เป็นมงคลเช่นทิศตะวันออกหรือทิศเหนือและต้องมีความสูงจากพื้นเล็กน้อยเพื่อให้เขาได้มองเห็นความเคลื่อนไหวในบ้านหน้าที่ของที่นอนแมวเปรียบเสมือนบัลลังก์รับทรัพย์หากที่นอนนั้นสะอาดนุ่มสบายแมวจะอารมณ์ดีและเมื่อแมวอารมณ์ดีเขาก็จะแผ่พลังงานแห่งความมั่งคั่งออกมาตลอดเวลาชื่อที่เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้หลานอาจจะตั้งเล่นๆว่ามุมมหาลาภหรือรังทองเพื่อเป็นการตอกย้ำความเป็นสิริมงคลแต่ปัญหาหนึ่งที่คนเลี้ยงแมวมักจะเจอและยายเห็นหลานๆบ่นกันบ่อยๆก็คือเรื่องของเส้นขนและฝุ่นละอองที่ติดมากับตัวแมวหลานรู้ไหมว่าในทางศาสตร์แห่งพลังงานฝุ่นและขนที่ค้างอยู่ตามมุมบ้านคือจุดอุดตันของโชคลาภมันทำให้ลมเดินไม่สะดวกพลังงานไหลเวียนติดขัดและที่สำคัญคือมันส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้านทำให้เราเจ็บป่วยจามบ่อยหรือเป็นภูมิแพ้เมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเราก็ไม่มีแรงไปหาเงินหาทองจริงไหมลูกดังนั้นยายจึงอยากแนะนำเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่คนสมัยนี้โชคดีมากที่มีตัวช่วยยายเห็นลูกหลานหลายคนเขาใช้เครื่องดูดฝุ่นพลังสูงที่มีระบบกรองอากาศในตัวหรือพวกเครื่องทำความสะอาดที่จัดการกับเส้นขนโดยเฉพาะสิ่งนี้แหละลูกคือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดเพราะมันช่วยกำจัดเอาเศษขนที่แมวทิ้งไว้ตามพรมตามโซฟาหรือตามมุมห้องออกไปได้อย่างหมดจดยิ่งรุ่นไหนที่เขาออกแบบมาให้เงียบไม่ทำให้แมวตกใจยิ่งดีนักหนาเพราะจะช่วยรักษาขวัญของแมวมงคลไม่ให้กระเจิงการที่มีเครื่องมือดีๆมาช่วยดูแลความสะอาดบ้านแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายนะลูกแต่มันคือการล้างอัปมงคลออกจากบ้านทุกวันเมื่อบ้านสะอาดอากาศถ่ายเทสะดวกไม่มีกลิ่นเหม็นอับจากการขับถ่ายของแมวซึ่งหลานควรมีที่เก็บที่มิดชิดและทำความสะอาดสม่ำเสมอพลังงานแห่งความรวยก็จะไหลลื่นเข้าสู่ตัวหลานได้ง่ายขึ้นหลานจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานและแมวของหลานก็จะอายุยืนยาวคอยอยู่เป็นเพื่อนนำโชคให้หลานไปนานๆยายมักจะบอกเสมอว่าการลงทุนกับความสะอาดของบ้านและการดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงคือการลงทุนที่เห็นผลเร็วที่สุดในทางห่วงจุ้ยลองนึกภาพดูสิบ้านที่พื้นเป็นมันวาวอากาศหอมสดชื่นมีแมวมงคลขนสวยเป็นเงางามเดินหน่วยนาฏไปมาใครเข้ามาบ้านก็อยากจะมานั่งนานๆโอกาสทางการค้าหรือแขกผู้ใหญ่ที่จะนำข่าวดีมาให้เขาก็อยากจะมาหาบ่อยขึ้นนี่แหละคือการสร้างโชคลาภด้วยมือเราเองผ่านความสะอาดชื่อมงคลที่เหมาะจะนำมาใช้เรียกชื่อแมวในตอนที่บ้านสะอาดสะอ้านคือผ่องใสสดชื่นหรือรุ่งอรุณเพราะมันสื่อถึงการเริ่มต้นของวันที่แจ่มใสเมื่อหลานเห็นบ้านสะอาดและเรียกชื่อแมวด้วยความสุขใจพลังนั้นจะส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของหลานโดยตรงทำให้หลานเป็นคนมีความระเบียบวินัยซึ่งเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของเศรษฐีทุกคนแต่หลานรู้ไหมนอกจากการเตรียมบ้านและเครื่องมือทำความสะอาดที่ดีแล้วยังมีพิธีกรรมเล็กๆในการตั้งชื่อที่เป็นความลับเฉพาะของตระกูลยายซึ่งต้องทำในเวลาที่กำหนดและมีขั้นตอนการกระซิบข้างหูแมวเพื่อให้ชื่อนั้นศักดิ์สิทธิ์และเห็นผลไวยิ่งขึ้นหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าต้องทำอย่างไรและทำไมการตั้งชื่อในวันมหาโชคถึงส่งผลต่อโชคลาภมหาศาลที่กำลังจะตามมาพิธีขวัญวิลามนต์กระซิบข้างหูและสายใยแห่งบุญสัมพันธ์เรื่องนี้เป็นวิชาโบราณที่ตกทอดกันมาในสายตระกูลของยายเมื่อหลานเลือกชื่อที่ถูกโฉลกกับลักษณะและสีขนของแมวได้แล้วและเมื่อหลานจัดเตรียมบ้านเรือนจนสะอาดสะอ้านปราศจากฝุ่นผงและกลิ่นอับด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยตามที่ยายบอกไปแล้วนั่นแหละขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ชื่อนั้นกลายเป็นมนต์เรียกทรัพย์จริงๆก็คือพิธีขวัญวิลาหรือการรับขวัญและผูกจิตแมวเข้ากับชื่อมงคลนั่นเอง
หลานต้องเลือกวันที่เป็นวันธงชัยหรือวันครู ซึ่งก็คือวันพฤหัสนะลูกในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าซึ่งเป็นเวลาที่พลังของโลกและสวรรค์เชื่อมต่อกันบรรยากาศจะนวลตาด้วยแสงสีทองอาบไล้ไปทั่วชานเรือนให้หลานอุ้มแมวมงคลของหลานมาวางไว้บนผ้าขาวที่สะอาดหรือบนที่นอนนุ่มๆที่หลานเตรียมไว้ให้เขาเป็นพิเศษจากนั้นให้หลานเตรียมน้ำสะอาดใส่ขันลอยด้วยดอกมะลิและดอกรักเพื่อสื่อถึงความรักและความบริสุทธิ์ของจิตใจขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการกระซิบจะหลานไม่ต้องตะโกนเรียกเขาด้วยเสียงอันดังแต่ให้หลานโน้มตัวลงไปใกล้ๆหูของเขาให้ลมหายใจของหลานสัมผัสกับขนที่นุ่มนวลแล้วกระซิบชื่อมงคลที่หลานตั้งไว้ซ้ำๆ3 ครั้งด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาและมั่นใจสมมุติว่าแมวชื่อถุงเงินมหาลาภหลานก็กระซิบว่าถุงเงินมหาลาภลูกแม่ชื่อนี้คือชื่อของเจ้าชื่อนี้จะนำพาความสุขและความร่ำรวยมาสู่บ้านเราจะดูแลกันและกันด้วยรักนะลูกในขณะที่กระซิบให้หลานลูบหัวเขาเบาๆจากหัวลากยาวไปจนสุดปลายหางเพื่อเป็นการเปิดทางให้พลังงานไหลเวียนหลานรู้ไหมว่าทำไมต้องกระซิบเพราะเสียงกระซิบคือเสียงที่สั่นสะเทือนลึกไปถึงระดับจิตใต้สำนึกทั้งของคนเรียกและของแมวการที่แมวได้ยินชื่อตัวเองในสภาวะที่เขารู้สึกปลอดภัยและได้รับความรักเขาจะจดจำแรงสั่นสะเทือนนั้นได้และทุกครั้งที่หลานเรียกชื่อเขาหลังจากนั้นเขาจะขานรับด้วยพลังงานบวกเสมอนี่แหละคือกุศโลบายที่บรรพบุรุษเราใช้สร้างสัตว์เทพขึ้นมาในบ้านเรือนเมื่อสัตว์รู้สึกว่าเขามีความหมายเขามีชื่อที่สูงส่งเขาก็จะทำหน้าที่ปกป้องและนำโชคให้เจ้าของอย่างสุดกำลังยิ่งไปกว่านั้นนะลูกการทำพิธีนี้ยังเป็นการสร้างบุญสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ยายอยากให้หลานระลึกเสมอว่าแมวตัวนี้ไม่ได้มาอยู่กับหลานด้วยเรื่องบังเอิญแต่เขามาเพื่อเกื้อกูลกันในชาติภพนี้เมื่อหลานให้ชื่อที่เป็นมงคลกับเขาหลานก็ได้อานิสงส์จากการให้เกียรติแก่ชีวิตอื่นและอานิสงส์นี้แหละที่จะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภมหาศาลที่หลานมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สัมผัสได้ด้วยใจและยอดเงินในบัญชีที่พอกพูนขึ้นหลานที่ฟังยายมาถึงตรงนี้ยายเชื่อว่าในใจของหลานคงมีชื่อมงคลสำหรับเจ้าตัวเล็กที่บ้านกันแล้วใช่ไหมลูกยายอยากเชิญชวนให้หลานลองเขียนคอมเมนต์แบ่งปันชื่อแมวของหลานหรือเล่าเรื่องราวความน่ารักและความโชคดีที่เกิดขึ้นหลังจากที่หลานได้ครอบครองแมวมงคลมาเล่าให้ยายและเพื่อนๆฟังกันบ้างนะลูกนะการแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ถือเป็นบุญสัมพันธ์อย่างหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมพลังบวกให้แก่กันและถ้าหลานเห็นว่าเรื่องราวที่ยายเล่ามีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปให้กว้างไกลเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้อื่นต่อไปนะลูกการให้ความรู้คือการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจ้ะแต่หลานรู้ไหมแม้เราจะทำพิธีครบถ้วนตั้งชื่อได้ไพเราะเพียงใดแต่ยังมีความลับขั้นสุดท้ายที่จะทำให้ความเป็นสิริมงคลนั้นยั่งยืนไปชั่วกาลนานหากขาดสิ่งนี้ไปชื่อที่ตั้งไว้ก็อาจจะเสื่อมคลายพลังลงได้ตามกาลเวลาหลานอยากรู้ไหมล่ะว่าสิ่งสุดท้ายที่เป็นหัวใจแห่งวิลามงคลคืออะไรและทำไมการมีชื่อมงคลถึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ในชีวิตที่เหลือของหลานเตรียมใจฟังตอนจบให้ดีนะลูกเพราะยายจะขมวดปมนกอย่างให้หลานได้เห็นภาพความสำเร็จที่แท้จริงของการเลี้ยงแมวนำโชคหัวใจแห่งวิลาบทสรุปของชื่อมงคลและมรดกความเชื่อที่ยั่งยืนมาฟังตอนสุดท้ายที่ยายจะกลั่นจากใจมาบอกหลานๆทุกคนยายเล่าเรื่องแมวมงคลและการตั้งชื่อมามากมายทั้งเรื่องสีขนลักษณะหางเสียงร้องหรือแม้แต่การจัดการบ้านเรือนให้สะอาดเอี่ยมอ่องเพื่อรับทรัพย์แต่หลานรู้ไหมว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในชื่อมงคลเหล่านั้นคือสิ่งที่เรียกว่าความกตัญญูและเมตตาธรรมนั่นเองจ้ะบทสรุปของการตั้งชื่อแมวให้เป็นมงคลไม่ได้อยู่ที่ว่าชื่อนั้นจะเพราะพริ้งขนาดไหนแต่อยู่ที่ว่าความรู้สึกของหลานทุกครั้งที่เอ่ยชื่อนั้นออกมาเป็นอย่างไรหากหลานเรียกแมวว่ามหาเศรษฐีแต่ในใจของหลานกลับเต็มไปด้วยความโลภความตระหนี่หรือความเกลียดชังพลังของชื่อนั้นก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าหลานเรียกเขาว่าถุงเงินด้วยใจที่กตัญญูที่เขามาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราใจที่เมตตาอยากให้เขาได้กินอิ่มนอนหลับพลังแห่งเมตตานั่นแหละลูกคือมนต์ขลังที่แท้จริงที่จะเปลี่ยนชีวิตหลานให้ดีขึ้น
กุศโลบายสุดท้ายที่ยายอยากให้หลานจดจำไปชั่วชีวิตคือแมวคือกระจกสะท้อนเจ้าของบ้านไหนที่เลี้ยงแมวแล้วแมวอยู่อย่างมีความสุขขนสวยเป็นเงางามอารมณ์ดีร่าเริงบ้านนั้นย่อมเป็นบ้านที่มีคนจิตใจดีงามและคนจิตใจดีงามนี่แหละคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกชื่อมงคลที่หลานตั้งให้เขาจึงเป็นเครื่องเตือนสติให้หลานทำตัวให้มีค่าคู่ควรกับโชคลาภที่หลานกำลังเรียกหาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันยายจำได้ว่ามีคำสอนหนึ่งของคนโบราณท่านว่าไว้เลี้ยงสัตว์ให้เป็นสัตว์เทพเลี้ยงคนให้เป็นคนดีการที่หลานตั้งใจฟังยายมาถึง18ตอนนี้แสดงว่าหลานเป็นคนมีความอดทนมีความละเอียดอ่อนและมีความกตัญญูต่อภูมิปัญญาบรรพบุรุษยายขออวยพรให้หลานๆทุกคนที่แมวมงคลอยู่ในครอบครองไม่ว่าเขาจะเป็นแมวสายพันธุ์ไหนจะมีลักษณะอย่างไรขอเพียงหลานให้ชื่อที่เป็นมงคลและดูแลเขาด้วยหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลมาหาหลานเหมือนน้ำในแม่น้ำที่มีวันแห้งเหือดขอให้ความสุขและความร่มเย็นจงสถิตอยู่ในบ้านของหลานไปตราบนานเท่านานก่อนที่ยายจะลาไปในพาร์ทสุดท้ายนี้ยายอยากฝากข้อคิดสั้นๆไว้ว่าชื่อมงคลคือแผนที่แต่ความรักคือเข็มทิศหากหลานมีทั้งแผนที่ที่ดีและเข็มทิศที่เที่ยงตรงชีวิตของหลานไม่มีวันหลงทางแน่นอนจ้ะความสุขของการเลี้ยงแมวมงคลไม่ใช่เพียงแค่อุดมคติของการได้มาซึ่งเงินทองแต่มันคือการเรียนรู้ที่จะรักและรับผิดชอบต่อชีวิตอื่นซึ่งนั่นคือหัวใจสำคัญของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์สุดท้ายนี้ยายหวังว่าบทบรรยายของยายมะลีคนนี้จะช่วยจุดประกายความหวังและความสุขให้แก่หลานๆทุกคนนะลูกนะขอบคุณที่อยู่ฝั่งยายมาจนจบขอบคุณที่รักและเมตตาเพื่อนร่วมโลกตัวน้อยๆของเราแล้ววันข้างหน้าถ้ามีเรื่องราวดีๆอะไรอีกยายจะมาเล่าให้ฟังใหม่ที่ชานเรือนแห่งนี้นะจ๊ะขอให้หลานๆทุกคนโชคดีมีชื่อมงคลติดตัวแมวนำโชคติดบ้านและมีใจที่เป็นมงคลอยู่กับตัวเสมอสวัสดีจ้ะหลานรักทุกคน